เอาละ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 วันนี้เราต้องมาคุยกันหน่อยสวัสดีทุกคนเราไลฟ์ถูกช่องใช่ไหม เราไลฟ์ถูกช่องเนอะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่นะลาก่อยเพลย์นะครับคอนเทนต์ประจำวันนี้นะฮะเราจะมานั่งเล่นกันเถอะมอร์นิ่งครับวันนี้เราจะแบบเล่นเควสยาวๆนะใครที่ยังไม่ได้เล่นเควสและไม่อยากโดนสปอยเนี่ยก็สามารถกดออกไปได้นะสามารถกดออกไปได้ไม่ติดเลยนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะนั่งอยู่ด้วยกันก็ด้วยความยินดีนะครับผมไปพี่ติ๊ก let's go พี่ติ๊กเดี๋ยวนะจัดตี้ก่อนจัดตี้เล่นก่อนนี่ตี้นี้ผมค้นพบว่าตี้นี้เป็นตี้สำรวจที่เก่งมากนะฮะมาเราจะไปลุยกันการเปลี่ยนแปลงในป่าไม้มาเริ่มทำเควสเนื้อเรื่องของซูเมรุกันดีกว่านะครับทุกคนเราจะได้แบบคุยกับเขารู้เรื่องนะฮะตอนนี้เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะเราทำเควสช้านะฮะหวัดดีจ้ากล่องก่อย กล่องก่อยนี่นึกถึงผีจีนเลยไปแอบเดินตามชาวเมืองที่เงียบขรึมอันนี้คือเควสแรกนะทุกคนอันนี้คือเควสแรกแบบเข้าเมืองมาปุ๊บได้เควสนี้เลยดูกันเธอหายเข้าไปตรงข้างๆน้ำตกสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเนื้อเรื่องยาวๆเลยนะแล้วก็ตั้งใจมาไลฟ์ช่วงทุ่มหนึ่งเพราะว่าปกติอะผมจะไลฟ์ช่วงเย็นแล้วก็เย็นไปถึงแบบ4 โมง3-4 โมงอะเหมือนกับคนยังไม่เลิกงานหรือยังไม่เลิกเรียนอะไรเงี้ยก็เลยลองไลฟ์ช่วงค่ำๆดูบ้างวันนี้เฮ้ยอะไรอะ She couldn't possibly be living here isn't sheใครวะเนี่ยทำไม NPC นี่ดูแบบจริงจังจังกลิ่นหอมสดชื่นจังเซนเซอร์ over there กระถางทูบก็ได้ไหมคิดว่าไม่น่าจบวันนี้อาจจะต้องต่อพาร์ท 2ยาวๆไปถ้าวันนี้ไม่จบก็มีพาร์ท 2แหละเฮ้ยอะไรอะท่านเรียกมาจากนี่เฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ยโดนวางยาเอาทราเวลเลอร์กูเริ่มเควสก็หลับแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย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  what เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะหูสวยจัดถ้าตกไปเป็นไงอ่ะทดสอบอ๋อวาร์ปมาใหม่โอเครู้คำตอบแล้วโอเคเฮ้ยหูสวยมากอ่ะเฮ้ยผู้มัวหมองจริงอ่ะตานาไอ้ย่าหูเท่มากเมื่อกี้ถ้าโดดพลาดก็ล่วงไปแล้วก็คือแบบจบเรื่องจบเกมเกนชินถ้าเมื่อกี้โดดไม่ตรงหินน่ะโอ้โหผู้มัวหมองจริงอ่ะเฮ้ยหูมันเฮ้ยเท่มากอ่ะเท่มากๆเลยแบบเท่ที่สุดที่เคยเห็นมาในเกมนี้เลย
โหต้นไม้ใหญ่สีชมพูคัดซีนมาดูโลกลืมฉันโลกลืมฉันเหรอโลกลืมใครอะเฮ้ยหรือเมื่อกี้จะเป็นเทพต้นไม้อะไรวะมาถึงเข้าเมืองปุ๊บเทพไม้ก็คุยด้วยเลยเหรอไม่ต้องห่วงหรอกอาจารย์เป็นผู้มีความรู้ท่วมท้น extremely knowledgeable อ้าวหนูโคเล่มาช่วยเราไว้เหรอเนี่ยฟื้นแล้วเหรอลองออกไปทีในที่สุดแต่ก็ฟื้นแล้วถ้าภาคไพมอนต้องทำเสียงแบบนี้นะถ้าภาคไพมอนห้ามทำเสียงปกตินะลืมถามไปแล้วว่าที่นี่คือที่ไหนเจ็บคออ๋อเป็นสถานที่ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ My name is Colley ชื่อ Colley ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกที่จริงฉันไม่ได้ทำอะไรเลยไม่สบายตรงไหนบ้างหรือเปล่าปากฉันขมจังเลยเป็นยาที่อาจารย์ปรุงให้เธอเองโอ้อาจารย์คือพี่ติ๊กใช่ไหมพี่ทินารีอะไรทำไมทำหน้าเข้มจังเอ้าคอเล่ทำแก้วหล่นทำไมเอานี่ไงอาจารย์โอ้เสียงหล่อวะเฮ้ยทินารีเสียงหล่อวะเอาเสียงเกมขึ้นอย่างนี้ได้ไหมได้ครับเดี๋ยวเสร็จคัดซีนนี้แล้วจัดให้ภาพเห็ดกินได้ในป่าก็ติดอยู่บนกระดานนั่นไงถ้ามองไม่เห็นไอ้กระดาษก็ติดไว้บนหน้าผากแม่มเลยอะไรอย่างงี้เป็นคนพูดจาดุเดือดOn the off chance Farbode simply enjoys having little imaginary fairies dance before his eyes, then we'll just let him be. But the next time he ถ้าครั้งนั้นให้ยาก็ต้องเก็บเงินด้วยนะอ๋อเหมือนเป็นคนรักษาอาจารย์ต้องคอยมานั่งแก้ปัญหาเวลาคนกินเห็ดพิษเข้าไปอะไรอย่างงี้รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมดีขึ้นเยอะเลยครับ Forest Watcher Tainari ภาษาอังกฤษอ่านว่า Tainari นะบอกไพมอนของสาเหตุแล้วแหละ common practice for Sumeru scholars of certain darshans to dedicate themselves to training and meditation in isolated areas, particularly the nearby forests. While meditating, they use a certain incense known as spirit born. อ๋อเมื่อกี้เราโดนดมยาจริงด้วยโดนแบบควันทูบทำให้หลอนYou two followed a scholar named Hypatia into her cave. โอ้เรากำลังจะถามทางก็เลยโดนทูบวางยา Did you feel anything after passing out? Say any out of body experience? หลังจากสลบไปเราเห็นอะไรหรือเปล่ามันมีสปอยแอค2ได้ครับผมยังไม่ได้ดูคลิปไหนเลยเราค่อนข้างเก่งเรื่องหลบสปอยเราก็เลยจะแบบไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้แบบอย่าเพิ่งเอาบันทึกการลาดตระเวนมาที่นี่ฮะอะไรนะว้ายเพราะช่วงนี้พวกเขาจะอยู่ในห้องของฉันอ้าวไอ้คุณทินารีมันจะขังเราไว้ในบ้านเหรอตั้งแต่ TOM มาผมก็เลิกเกนชินเลยอ้าวเหรอครับคุณโพโมนาสวัสดีนะครับเดี๋ยวนะหวัดดีเมมเบอร์เราก่อนหวัดดีรีวีวีด้วยนะครับปันหวัดดีนะครับหวัดดีคุณ MIM ไม้ด้วยนะนี่มันอะไรกันเหรอตอนแรกโอ้ตอนแรกคือเขาไม่ได้กะจะกักเราไว้แต่ว่าพอเราเล่าว่าเราเห็นอะไรไอ้คุณพิติกก็เลยจะกักเราไว้No need to be hasty, as long as based on what you saw after smelling the incense. กำยานนี้ทำให้เกิดภาพหลอนอย่างรุนแรงถ้าเธอยังไม่เชื่อลองดมนี้ดูก็ได้
เอากัญชาเอาบอลกัญชามึงมาให้กูดมอีก So even though your condition is the rainforest is home to many ป่าฝนมีสัตว์หลายและพื้นที่อันตรายมากมาย for now ต้องกินยาให้ตรงเวลาและอย่าไปไหนคนเดียว Now continue resting while I fire up another bowl of medicine ไปปรุงยาให้กูหน่อยนี่มันเมืองกัญชาปะเนี่ยคือไอตัวละครหลักเรามาปุ๊บก็ไปเลยโดนทันทีโดนกัญชาทันทีกัญชาเสรีว่ะซูเมรุกัญชาเสรีซูเมรุกัญชาเสรีเขาแค่ไม่ได้พูดความจริงไอ้คุณพิติกไม่พูดความจริงยังไงถ้าถามตรงๆก็ดูจะไม่ค่อยดีถามตรงๆเลยสิวะมึงไม่ถามเขาตรงๆอีกพักผ่อนในห้อง1 คืน Rise and Shine เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมขึ้นหน่อยผมน่าจะลดไว้ตอนแบบนี่ไงจริงๆด้วยผมลดไว้ตอนที่แบบนั่งเล่นคนเดียวเยอะเลยผมเปิดเสียงเกมดังเลยนะอันนี้เราถูกจับมาอยู่ตรงนี้นี่เองแคมป์ถูกจับมาอยู่แคมป์ Alright, next let's see right hand ต่อไปก็มือขวา Yeah, but please remember that you still ระ need วั to ง be อยู่ดี careful เข้าใจไหม Yes, I will. Look, Kale วันนี้เส้น Today's ทางยาว patrol ไกล will อยู่ be But I have a vision too. มีวิชั่นแต่กับช่วยอาจารย์ไม่ได้เลย This to every. Don't talk like that, Kale. There you are. Feeling any better? รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมกูหายแล้วมึงปล่อยกูไป Seems you're not the type to sit back and take it easy for a while, huh? And if you're feeling up to it, you can be Tenari, ทำความสะอาด Roger, I'll be เดี๋ยว right เดี๋ยว there. นะทำไมเรามาเป็นเบสของพี่ติ๊กเฉยเลยอะ You can so. Kale, Tainari mentioned cleaning the statue just now. Well, forest rangers they handle a variety of tasks, โอ้โห like checking the condition of outlying roads, ตรวจสอบสภาพ maintaining ถนน forest facilities, maintaining ensuring fire facility prevention กำจัด standards อะไร are met. ไฟไหม้ As for Master, today we can งานเยอะ perform มาก routine checks. Paimon, traveler, this way. โอ้ my god นี่มันงานเบสชัด In the meantime, you two can keep an eye out for anything unusual. ๆโอ้โหทำความสะอาดถนนตรวจสอบไฟถนน Nothing wrong with these two lamps. Let's มา move to the next มาถึงก็ ones. โดนผียาจนประสาทหลอนโชคดีได้พี่ติ๊กผู้ดูแลได้กัญชาช่วยเหลือไว้ ผมว่าเราควรลงมีมนี้ในเพจนะ ไม่เห็นมีใครเล่นมีมนี้เลยหรือเรายังไม่เห็นวะนะเราเตรียมบอกแอดมินเพจให้ลงแบบซูเมรุกัญชาเสรีหน่อยนะ Oh, this lamp seems to be getting a little ต่อ wobbly. ไป Let me make a note of it. No problems with this lamp. Good. อะไรวะไปตามน้ำไปก่อน The statue of the Seven is up on top of that Statue of large the rock Seven. formation. You You wouldn't must find have it seen it when you on came down. It's pretty high up there, isn't it? Don't worry. If you're afraid you ถ้า can't รู้ make สึก it ว่า up การ there, ปีนลำบาก I'm sure เกินไป Master wouldn't ให้ mind ทำ if สัก you ก็ได้ don't นะ clean the statue. ไม่ต้องห่วงฉันช่ำชองการปีนเขาที่สุดแล้ว Oh? I guess I'll leave it up to you then. Paimon will fly up with you and help. By the way, Kale. มันก็ส่งไพมอนขึ้นมาสิ Are you referring to Greater Lord Rukudavata or Lesser Lord นี่ไง Kusanagi? Greater Lord ลุคเทวดา Lesser Lord คุสนาลี Greater. Oh, is that? Greater Lord Rukudavata was รุ่น Sumeru's แรก first ว่ะ Dendro Archon. สร้าง She ป่า created ฝน the และกำแพง rainforest ป้องกัน as well ทราย as ที่ the ชายขอบ volcano ของทะเล around the ทราย desert. To the people of Sumeru, she's not only a symbol of wisdom, but also of power and เหมือนกับไร kindness. เดนมาโคโตะ According to what Masters ใช้ told me, grapple hook เป็นยังครับก่อย sages เป็นแล้ว to เป็นแล้ว celebrate the เราสำรวจทั่วแล้ว Well, and then เรายังไม่ได้ทำเควสแต่เราสำรวจ yeah, I'm เปิด prepped. แมปแล้ว Maybe it's difficult to just. No, it's not that. คอลเล่ Anyway, จากแอมเบอร์ใช่ไหม you mean? Yes, that's her. โอ้นี่ไง There's no one like แอมเบอร์ทำให้ Amber. ฉันเปลี่ยนไป She lives life to the Amber เป็นคนที่ fullest เก่งมาก while จริง always adhering to her strong sense of justice. ไอ้ยะ She's ready to answer the call for action. Amber And เป็น if you idol ask me, she's a prime example of a true. น่ารัก Paimon, it's
Sumeru, หลังจากกลับมาถึง Amber ซู and เม I รุ stayed ฉัน in กับ touch แอมเบอ by ร์ก็ส่ง writing จดหมาย in ต one ลอด letter. She mentioned that I knew you two อ่า Yep. So คอน please, เล่ Mom, ได้ I wish ข่าว I คราว could กับ tell you more. That's การเรา alright. จากแอมเบอ You've ร์ already helped us a lot. Oh, I'm happy that was helpful. แต่มันบินคล่องจริงแบบชอบมากเลย บินรัวๆเลย We are friends. You both have my thing. เนี่ยตอนนี้เราเปิดแมปหมดแล้วหมายถึงเปิดแมปรูปปั้นใหญ่เลยแต่ว่าเล็กๆยังไม่ครบคือผมก็เดินสำรวจเล่นมาแล้วชอบมากเลยแมปใหม่ดีมากทำดีมากเลยอันนี้เราไม่ต้องปีนเพราะเราไปเปิดมาแล้วเราวาร์ปไปเลยนะกูขึ้นมาเลยนะ Huh. Now that Paimon looks at it, the deity that's carved on the statue เท is พเจ้าที่ kinda แกะสลัก small. จากรูปปั้นนี้ดูตัวเล็กตัวน้อยแฮะ Do you think she's supposed to be Greater Lord Rukkhadevata or Lesser Lord Kusanali? คนนี้เป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กวะผมเดาว่าตัวใหญ่แล้วกัน You might be right. Well, anyway, let's get started on cleaning this. ทำความสะอาด Nice work. มีพวกกิจกรรมด้วยอย่าลืมท Statue. ำใช่เดี๋ยว Sit down and meet up with เดี๋ยว Kyle. รอบนี้เราต้องรีบเล่นหน่อย ไอ้รอบเกาะนี่คือแบบไม่ทันจริงๆอะแบบไม่ทันเลยอะปั่นเควสเพื่อเอาชุดฟิชเชลแล้วคือแบบไปละเกาะไปละกลับมาแล้วจ้าคอนเล่ You must be hot. Yay, food! Well, hey, I prepared a nice portable ไอ้ dish ยะ for คอนเล่เอาอาหารมาให้ฉันกิน You dropped it on the ทำตก ground. พื้น Not to worry. I wrapped a few layers of oiled paper around each pita. They should be fine. ทำไมคุณคอนเล่นี่เหมือนชอบทำของหล่นปะ เป็นคนชอบทำของหล่น Pitas are amazing. You're quite the cook. Thank goodness you wrapped them in โชค paper. ดีที่ก่อนอันนี้เธอห่อทุกชิ้นอย่างดี Since you liked it so much, I'll be sure to give you a เดี๋ยวค copy ราว of ห the น้าจะคัด recipe ลอกสูตร sometime. อาหารให้ไอ้ I'll ยะ even... Yay! Thanks, Kale. It's hard to... Oh. เหมือนคือตอนนี้เหมือนแบบ Guess it ไพมอน happens. มันคุยกับคอนเล่แล้วเราก็นั่ง So, มองนะฮะ ดูมอง don't you think that Tainari's a Come little on. too strict with you? Paimon knocks stuff over all the time flying around the Traveler, but he's never said anything. No, you've got the wrong แต่ idea. ทราเวลเลอร์ Master. มันพูดไม่เป็นน่ะโอ้ I've heard the veteran rangers say that masters อา from จารย์ some มาจาก ancient เผ่า and ที่เก่า mysterious แก่ race และลึก that ลับ is known for their cunning wit and ค reclusive น nature. ในเผ่าของพวกเขาฉลาดหลักแหลมมาก อาจารย์ของฉันเป็นคนที่อบอุ่นไอ้ By เหี้ย the way, you've heard of the Academia, right? อะคาเดเมีย Well, there's a group called, มีกรุ๊ปอามูอะไรเนี่ย Moon something. Well, anyway, because Master does a lot อา of จารย์ research มี on งานวิจัยมาก plants. มายที่เกี่ยวกับพื Sages ช from the Academia have written him many นักปราชญ์ times, ของคณะ inviting ได้ him เขียน to จด take หมาย up มา an หาเขาให้ official ไปรับ position, ตำ but แหน่ง Master declines their offers every time, saying Sumeru City is too Sumeru noisy. It'd เสีย be งดัง bad เกิ for น my ไป ears. หูเหรอดูหน้าปุกปุยหน้ารูปดีนะ I know, right? ใช่ไหมล่ะฉันคิดกันเหมือนกัน อย่างเกรียน Anyway, Master could have easily left the rainforest to take up a position at the Academia, but he went Yeah. back. Master's the really? คุณพินารีนี่สุดยอด Speaking of Tainari, he was the one who took care of you after Paimon's still kinda upset though. เขาก็แต่ดุฉันตลอดทางเลย No, I'm sorry. เรื่องนี้ Master อาจารย์ก็ might have ทำไม่ been ค่อยถูกเหมือนกัน overreacting a little, but it's mostly because Paimon wouldn't stop yelling. Why, oh why? Is he going to die? It ไพมอนเราแต่พูดว่า probably จะ started to ตาย get ไหม under Master's skin after a while. ดูยิ้มที่อะไรวะเนี่ย Hey! Don't laugh! Hey! Now even Kali's... that's it! Paimon won't forget this! It's Hello, time for Winnie. some primordial wrath! No! Don't touch me! อะไรเนี่ยอะไรคอนเล่เป็นอะไรไป Oh, sorry, Kale. อะไรเกิดอะไรขึ้น No, I just... Kale, are you okay? อ้าว What's the matter? No, เกิดอะไรขึ้น I'm fine. Oh, well, ไพ let's มอน get... ทำคอนเล่ตกใจอ้าว Huh? What was up with Kale just now? And why is she in such a hurry all of a sudden? ยังไงครับเนี่ยเสียงญี่ปุ่นสะดุ้งเลยจังหวะนี้
Don't touch me ใช่ไหม Ah, traveler. นัสริน You've เจ้าหน้าที่ returned. พิทักษ์ป่า We're back! Oh, colic? Oh, คาเลกลับห้องไปแล้ว รอถึง8 โมงของวันถัดไปไปครับ Paimon was thinking all night about what happened with Kale. ไปโหนไปเลย โอ้โหยอด รายงานตัวครับ สวัสดี Ah, ค it's รับ you two. I was just about to go look for you. Huh? Tainari? ไทยนารีทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ I came to check on Kale's Kalila. condition. คาเล่ป่วย เอ้าคาเล่เป็นไรอ่ะ You mean เมื่ she's อวานยัง sick? ไปเที่ยวเล่นกับเราอยู่เลย No need to worry. Kale has been more excited than usual since you two arrived. 2-3 วันมานี้คาเล่ก็ตื่นเต้นมีความสุขจนลืมสุขภาพ She ตัวเอง hasn't ไปเลย remembered to take คาเล่เป็ care น of โควิด herself. I suppose. So, Tainari, what's real? Let's take this พวกเราเปลี่ยนที่ conversation คุยกัน elsewhere. ดีกว่าอ่ะคุย Maybe ไหน she's ล่ะ in a better mood now. อ้า Let's ว go check on her. คุณหลับอย่างนี้ได้เหรอเนี่ย คุณหลับแบบนี้เหรอ เหยียบได้ด้วยนิสัยไม่ดีเลยเหยียบคนเล่ได้ด้วยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยผมรู้แล้วเราเอานักเดินทางมาอยู่ในตี้ดีกว่าเพื่อความสมจริง นี่นักเดินทางเราปั้นเต็มแล้วนะ นี่ความสมจริงขึ้นไปเหยียบเล่น ทำอะไรวะเนี่ยนี่จ้า โอ้โห ไม่ตื่นเหรอเนี่ยนี่จ้าพอเถอะเราปล่อยน้องเขานอนเถอะเขาไม่ตื่นเร็วๆนี้แน่นอนแล้วพี่ติ๊กให้เราไปไหนเนี่ยอ้าวไปไหนอะอ๋อมันเป็นบ้านอีกชั้นหนึ่งเหรอใต้นี่เหรออ๋อตรงนี้แม่มาซะมุมเลย All right, let's continue our conversation here, shall we? To be honest, I hadn't realized that you're that honorary knight from Mondstadt until Kale told me คอ just เล่เล่า now. ให้พี่ติ๊กฟัง I've also so วีรกรรม just ข to องเรา clarify, what I'm about to tell you about Kale is not because of who you are or your past feats. จะบอก Instead, เรื่อง I'm คอเล่ going เนี่ย to เพราะ tell เห็น you คนเดียวเท่า because, นั้น well, because Kale คอเล่ asked บอก me ให้ฉัน to. ทำอ้าว And honestly speaking, I was against, อะไรวะ but คอเล่บอก she ว่า insisted. So, Tainari, what exactly is wrong with Kale? Right. Ever since she was a child, she's been afflicted with a disease called Elazar. เอเลซาคอเล่เป็นโรคเอเลซาแต่หูน่าจับจริงว่ะหูพี่ติ๊กน่าจับจริงๆนะแบบดูดิมันแบบมันใหญ่มากเลยแล้วมันก็ดูน่ารักมากเลยนะหูอะแล้วมันก็กระดิกได้ด้วยนะ Elazar? Yes, it's a disease unique to the lands of Sumeru. It is characterized by dark and hardened scales that form on the อ๋อ body. เป็นเกรดสีเทาอมดำที่ปรากฏตามร่างกายผู้ป่วยเสียงพี่ติ๊กอังกฤษดีกว่าอ๋อเหรอครับ At แต่ผมว่า first, เสียงหล่อเลย the นะเมื่อกี้ afflicted may เมื่ only อกี้ได้ยิน feel ครั้งแรก mild ก็พูดเลย numbness ว่า on เสี the ยงหล่อ affected area of the skin. However, as the disease progresses in its final stages, the disease strips apart. That sounds อ้าวโอ้ terrifying. โหโรคนี้น่ากลัวจัด Hold on. So when อ๋อ Kale seemed to ที่ be acting คอเล่ out ชอบ of ทำของหล่น Correct. เพราะเป็นโรคนี้เหรอ That would be the effects of Elazar, which is precisely with appropriate treatment. ถ้ารักษา The อย่างเหมาะ disease ส can ม be effectively controlled before it สามารถควบคุม progresses การ to ข a ยาย more ตัวได้อย่างมีประ serious สิทธิภาพ stage. แต่ยังไม่มีวิธีรัก Nevertheless, ษาให้หาย Kale's ขาด mother still hoped that there was something out แต่มี there. คนโกหกแม่ว่ามีวิธี She รักษา handed โรค Kale เลยส่ง over ลูกสาว to ตัวเองให้กับ an ฟาตุย Ah,
It appears you're... Anyway, the person who eventually rescued Kale and brought her to me for care said that she had been given to a harbinger known as the Doctor. โอ้ไอ้คนหล่อๆแน่ๆ I เลย have ใช่ no ไหม idea how this doctor managed to do it, but her case of Elazar was completely stable for ไม่ all รู้ the ด็อกเตอ years ร์ that ทำยังไงแต่ Kale ปี was ทั้ง with ปีไม่ them. มีอาการของโรคเลย However, Kale is a resilient individual. Oh, by the way, Paimon. She doesn't need to. Well ไอ้ said. ยะ Kale once thought that it would be impossible for her. Don't worry, Tainari. Well, it's not too Nala. serious at this point, though I must admit she was interested in the work of the forest. Her stamina has gotten much worse recently. ไอ้ด็อกเตอร์นี่น่าจะดูแบบเป็นแบบ All right. นักวิทยาศาสตร์ฝ่ายชั่วอะไรเงี้ยนะ Let's go then. ทดลอง We'll be กับคน looking เล for ย a plant known as lunar lotus. โอ้ให้ไปเก็บดอกบัวเหรอ Hey, Tainari. Where ไป exactly เก็ are บสมุนไพรไปเก็บดอกบัวมาอัพตัวมึงนี่แหละทินารีเนี่ยผมนี่ไปวิ่งไล่เก็บดอกบัวหลายวันแล้ว Lunar lotus can be found all over the rainforest, but it often grows right here around Gandharvaville. อ๋อมันโตแถวนี้เยอะใช่ไหม Given the name, it sounds like we should be บาง looking อ for ย่าง it ชื่อ in เลย the เหมือนต้องไปหา water. ในน้ You are correct. Lunar lotus grows in the water. When fully matured, they look like giant... There should be lunar lotuses growing somewhere in this area. If you could manage to gather, we'll ำ rendezvous 4 ดอก here ก็พอ once... แล้วล่ะไหนดูซิมีไหมนี่รถพาร่าโลตัสสดๆในมังงะอย่างชั่วร้ายในเกมอย่างหล่อ Gathered enough lunar lotuses. ย้อนแย้งจัด Back to meet ๆ Tainari. ทำคนเล่นสับสนแล้วเนี่ย Hey, Tainari. Let Tainari, me take wala a kang photo look. la. I'm quite glad you two came along. Hey, Tainari! ไทนารีมีคนมาเมีย Oh, Tainari. Someone's calling your name. Ah yes, that's Amir and the others. Let's go find out what's หัว going หน้า on. เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ดูสิ อยากรู้ว่ามันจะเชื่อมเรื่องเข้าไปให้เราไปรู้จักกับเทพกับคนอื่นๆได้ยังไงตอนนี้ ไม่หลอกเขาจะเปิดกาชาเหรอครับนั่นดิถูกต้อง เกมนี้หล่อทุกตัวสวยทุกตัว ยกเว้น NPC แต่ Tainari, NPC ก็ดู thank หน้าตา goodness หลากหลาย we found ขึ้น you เนี่ย here. We were just about to Yeah. head back and find you at Gandharvaville. What's going on? We just discovered a withering zone. เจอ Withering Zone ทำไมถึงแปลว่าแดนมรณะน่าจะแปลว่าแดนอะไรนะแดนเหี่ยวเฉาอะไรก็ได้ไหมมันไม่ใช่ Dead Zone นะแดนมรณะ The withering is back? But the patrol route you were on should have been already clear just a week ago. แต่ทำไมมันต้องเคลียร์แล้วนี่ทำไมมัน Can you โผล่ tell me มา the exact location? It's up ahead, deep in the river valley. It's appeared in a spot that blocks nearly the Wow, entire hindi mo narrow... alam. And the Level radius level. of the contamination? Sorry. No one in our patrol team had a vision, and Okay, I understand. Wait, Tainari. Why don't you let us help you? You two have only just Sorry, arrived. Koi. There's a Wadi unique Kap, type of in. anomaly that occurs in this. The affected areas not only cause nearby vegetation to wither, but it's also lethal to wildlife and even people. Yes, Amir is absolutely right. As Amir said, only someone with a vision that it... That's Only right. vision If can any of the stand forest that. rangers without a vision, only someone with a vision can venture within a withering. But you don't seem... Don't worry. He may not have. It seems the rumors about you are true. In that case, all right, we typically only teach visitors how to identify the withering as... ทำตัว NPC ดีขึ้นใช่ไหมแดนมรณะแหละครับเล่นไปเยอะแล้วจะเก็ตได้เดี๋ยวจะเล่นไปก่อนแดนมรณะมันดูแบบมันดูเวอร์มากเลยไงชื่อมันดูเวอร์มากเลยถ้าจะเป็นแดนมรณะน่าจะเป็นคำอื่นนะแต่คิดภาษาอังกฤษไม่ออกอะ Stop. Don't move any further. เอาอะ Look there in the distance. look there Where? Oh, อ๋อ look. Those. Oh, Paimon. That is the withering. that is withering zone ตรงนั้นคือแดนมรณะ All right, traveler. We're going to have to enter that withering zone. ต้องมอง Once หาสิ่งที่เรา inside, เรียก we'll ว่า need to เนื้อ look ร้าย for what we... Thank you. อย่าบอกนะฉันเข้าไปแล้วฉันก็ตายเนี่ย Even นะ with elemental powers, ฉันจะไม่ once เดิ you นเข้าไป step ตาย inside ใช่ไหม the wither- You ready then? ถึงจะรู้ว่าเป็น Let's แด go. นมรณะเนี่ยแดนมรณะดีแล้วของถนัดลาก่อย First, we must locate ทำ any ตัวละคร branches ตาย sustaining the withering zone. โอ้ไอเชี่ยเพลงแม่งอย่างแบบเพลงแม่งแบบทะมึนมากเลยตอนนี้อ๋อต้องชาร์จตีเหรอ
าร์จตีครบยังอย่าตีเราจุดเทียนชีวิตกลับไปเอาวันนี้ก่อนหมดหลอดยกตี้ผมลองมาแล้ว โหดจังวะ Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. Take care of the tumor ต้องฆ่ามอนก่อนใช่ไหม One with nature. Take flight. ต้องฆ่ามอนก่อนเหรอโหแต่เพลงแม่งน่ากลัวจริงวะเพลงแม่งแดมเลยนะจริงเพลงแม่งเหมือนเล่นเกมแบบ Did it! Everything's returning to normal เพล now. งแม่งเหมือนเกมแบบพวกเกม Resident Evil อะไรเงี้ยน่ะ Yes, thanks to you two. We were able to Thanks to quickly you restore two. this area. Tainari? It's that obvious, huh? Recently, the rate at which the withering zone ช่วงนี้อั appears ตรา has การ been ปรากฏแดน increasing. มรณะเพิ่มขึ้นเร็วมาก Even though we were able ก็ to คือมัน quickly หายไป clear แล้วมัน that ก็โผล่ withering มาใหม่ zone. เนี่ยนะอะไรวะ If that simply meant more work for Black me, Cat. for instance, even though this presents a crisis for the ecosystem จำนวนพืช itself, พันธุ์ในป่าฝนลดลง many อย่างมาก plants in โอ้ the rainforest are already in ส่งผล decline, กระทบกับอีโคซิสเต็ม directly impact, and most ของ disturbing ป่าซูเมรุ as the appearances of withering zones โลก have อิเล started ซ่า to ก็รุนแรงขึ้น เกี่ยวอะไร I'm กัน still วะ not sure of the exact reason. However, no, none that we แดน know มร of. ณะอยู่ในซูเมรุมา The นับพัน withering has ปี been recorded in Sumeru for millennia. By the เธอ way, เคยได้ยิน have you heard of Irminsul before? มินโซคืออะไรอะ Irminsul is a tree located ต้น deep ไม้ที่อยู่ beneath ลึ the กลงไปใต้ดิน surface. Although it isn't like any tree we know in a biological sense. ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่งอก I'm กับ sure หั you've ว heard of ley lines, right? เลไล They're น์ like the roots of เป็น Irminsul. รากของมินโซ อะไรวะ แผ่ขยายสลับตัดไขว้โพรงยักษ์ รู้สึกคล้ายกับสิ่งที่เราเห็นตอนหมดส Ley ติ lines continually absorb the memories of this world, which are then funneled into The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly โอ้ connected to it. จิตใต้สำนึก It is ของ also เดน said โดร that the อาร์ชอน Dendro Archon's power เชื่อม is โย a งโดยตรงกับ manifestation of มินโซ Irminsul. ก็เลยมีภูมิปัญญาทุกอย่างบนโลกใบนี้ไอ้ยะโหลึกซึ้งว่ะ And as for the withering, its emergence is related to a disease โอ้ that's ต้นไม้ affecting it. ป่วยก็เลยเป็นแดนมรณะ That's right. My ancestors learned of this from Greater Lord Rukadevata's familiars a long พ time ระบุรุษ ago. ของฉันรู้เรื่องนี้จาก But ทา even ยาท those ลุกขะ mysterious เทวดา creatures did not know of a cure แต่ for ก็ it. รัก I'm ษาไม่ได้ afraid we rangers will be battling the withering เจ้าห zone. น้าที่พิทักษ์ป่าก็คง That's ต้อง enough สู้ on ไปอี this กนาน topic. โอเคดีแนะนำให้เรารู้จักกับไอ้ Withering Zone แปลว่าถ้าเราสำรวจซูเมรุไปเรื่อยๆเราก็จะไปเจอไอโซนนั่นทุกวันอย่างนี้เหรอแบบรีมาใหม่อย่างงี้ป่ะเดี๋ยวนะคือผมเห็นเสายังไม่ได้เปิดก็เลยว่าจะปีนไปเปิดก่อนปีนไปเปิดเสาแป๊บนะทุกคนนะ ถ้าศัตรูไม่ใช่เห็ดจะรู้สึกแดงแล้วนะน่ากลัวมากก็จริงนะถ้าศัตรูเป็นซอมบี้อะไรแบบนี้โอ้โหโหดชัวร์ผีดิบอะไรเงี้ยแม่งเป็นเห็ดนะเปิดวาร์ปก่อนเปิดวาร์ปแล้วแล้วเราก็กลับไปกระโดดชวบเห็ดตีแรงอยู่นะพี่หรอผมยังไม่เคยโดนเห็ดตีเลยก็เลยไม่รู้มันตีแรงเพราะเรารวบมามันก็ตายแล้วอะไรเงี้ย Oh, Tainari, Tainari, you all made it Gamera. back. The withering zone you reported has been... วิทติ้งโซน is that? กำจัดไปแล้วอะไรอะนก Oh no, Hypatia! เพชเชียอะไรอะอะไรวะนกหายากเหรอนกสัตว์สงวนเหรอ What's wrong, Tainari? This duskbird is Hypatia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't you? She's the... อ๋อ her? เป็นนกส่ง How ข่าว can we forget? Let me see what's Good. written in the letter first. จดหมายเขียนว่าไงบ้าง And what's with that weird expression on your face?
Yes, allow me to เป็นอย่างนี้ explain. After we พา brought เรา you ออก from มาจาก Apasia's นกแก้ว cave ที่ to ลาก่อยตีตาย ใช่ Apasia เรานึกถึง resumed นกที่เรายิง meditation. ตัวนั้นอยู่ She must have just finished. It's been nearly 3 days since she's had anything to eat, and it เธอ appears ไม่ได้ she's กินข้าวกิน forgotten to น้ำ3 วัน prepare. เอ้าอะไรวะ You mean she's been sitting there for ไป 3 นั่งส days? มาธิ3 วันแล้วไม่อดข้าว Well, อดข้าว obviously เนี่ย because นะ this has happened before. ครั้งที่แล้วเธอวาดมา5 เส้น Last time she drew 5 lines. 5 วัน And by the needless to say, Apasia's been. I've got some emergency. Wait, you want us to? Let's find out. So, how do you feel? เอ้าหายแล้วว่ะ Really? เฮ้ย Wait. เฮ้ย นักเดินทาง You'd be okay this นักเดิน time, ทางไอ้นี่ Tanai. แล้วว่ะผีกัญชาเป็นแล้ว Back when we were clearing the. And if I may Oh. ask, when I was. That's correct. Yeah. Those were. Because what you saw is of significant สิ่งที่เธอเห็นความ importance. สำคัญต่อซู Not เมรุ just โลก for เป็น the ดี name, มาก my forefathers were shown much favor by great. Now, after seeing you in action Th- with my own th- ได้รับความ eyes, เคารพ you've จาก earned ฉันใน my การกระทำแล้ว confidence. When you passed out, your เราเห็น consciousness had เออร์มินซู connected อ๋อ directly with Ermin's ไอ้ soul. ต้นไม้นั่นคือเออร์มิ I นซู could try นั่น to เอง tell you more, ไอ้ but เหี้ it ย would be better if you went to ask her. That sounds nice. That was because when you ran into. Please wait here. เริ่มชินเริ่มชินเลย ใช่ คือเราได้ปรับตัวไวนะแบบเขาเรียกอะไรอะพอแบบทายไปครั้งเดียวก็คือเป็นเลยแบบอะไรดูดเป็นเลยตอนนี้ ดูดครั้งแรกดูดเยอะไปหน่อย หล่อนไปหน่อยอันนี้ดูดเป็นละ Here, take these. It's a meal also. Here's a letter that I would like you. No. คุณก่อยเริ่มเก็บเดนโดคุรัสยังเลยครับ Cave. ผมเก็บมากี่อันแล้วอะผมเก็บมา5 อันแล้วครับ เก็บมา5 อันจากทั้งหมดที่มีอะเรียบร้อยนักเดินทางของเราติดยาแล้ว Follow the wind. Apasia should still be in the cave. Let's go ก็ inside คือ and see ก็ how คือ she's ยังงง doing. อยู่ดีว่าทำไมมึงไปนั่งสมาธิแล้วมึงก็อดข้าวอยู่ในถ้ำต้องให้คนอื่นเอาข้าวมาให้คืออีหยัง Hello. แคปเปเซียเอ๊ะทำไมนี้มีคนล่ะ เธอออก Maybe ไป she แล้ว went out to look for some food. Let's Maybe try we- looking around the area. ยังไง เสียงดังมาจากในถ้ำไพมอนไม่อยู่ด้วยนะ อะไรอ่ะ อ้าว นั่นไง ตายอยู่ นอนตายอยู่ คอนเซปต์ตัวนี้ผมว่าคล้ายๆพระไปทุดงค์เข้าป่าแสวงหาภูมิปัญญา ไอ้เชี่ยตัวละวะน่ารักชิบหายเอามัวภาพตัดอีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาหายไปแล้ว There you are. ไอตัวเขียวๆเมื่อกี้อะไรวะ พูดป่าแน่เลย Apasia, are you... So hungry. ดูสภาพซะก่อน โอ้โห ดูสภาพคนเมื่อกี้อะไรนะ เธอถืออะไรไอควันทูบอะมาเพื่อบำเพ็ญแบบแสวงหาปัญญาในป่า ไอเชี่ยแล้ววันนี้มึงจะตายอะไรวะเนี่ยมึงจะ There's no way we can get her to eat in her Huh? มึงไม่รีบช่วยเขามึงไปเดิน เดี๋ยวมีคนนอนให้เรากระโดดทับหัวเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ผมว่าเมืองเนี้ยแม่งคนหลับเยอะนะตื่นเนี่ยตั้งแต่คอนเล่เมื่อกี้แล้วตื่นแล้วตื่น วันนี้กระโดดทับหัวมา2 คนละคนนอน ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีใครนอน เอ้าไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย Really? Oh, เฮ้ย เราอยู่ไหนอะเฮ้ย เวรกรรมนี่อย่าบอกนะนี่โลกแห่งความฝันเนี่ย เอาแล้วกูโดนแล้วกูโดนอีกแล้วกูหลอนอีกแล้ว เมืองนี้มันหลอนจริงๆโอ้โหนี่คือโลกในความฝันแน่นอนมึงเก็ตไฮแล้วแน่นอนแบบเนี้ยหลอนเป็นเรื่องเป็นราวแบบเนี้ยชัวร์ครับทุกคนเอ้ยมีหีบด้วยมีหีบในโลกแห่งความฝันด้วย this
huge. โอ้สวยจัด Paimon knew there's something off about โอ้ that สวย cave. มากเขาเก็บหิมะแล้วนะ Go นี่ over there and have a closer look. นี่เอาเลยไฮเปอร์บ Maybe ลู we'll find a lead of some kind. เห็ดเด้งดึงในดันเจียน ภาษาไทยแปลว่าเห็ดเด้งดึงเลยเหรอเนี่ยสุดยอดอะเห็ดเด้งดึงชอบจัดเอ๊ะแล้วทำไมเห็ดมันไม่ติดสายฟ้าเหรออ๋ออันนี้เป็นเห็ดธรรมดาสินะไม่ได้เห็ดแบบชาร์จไฟเอาแล้วทำไมเห็ดธรรมดามันทำเอาไปไม่ถึงอะทำไมกระโดดไปไม่ถึงอะไม่เป็นไรมีคาซึฮะถึงไหมไม่ถึงเอ้าอะไรวะเนี่ยหรือเราเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปทางนี้เลยได้ปะไม่ได้อ๋อเมื่อกี้มีจุดให้เราเล็งด้วยเหรออ๋อเอ้าไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นไอ้จุดกระโดดโง่เลยฉัน เฮ้ยอุ้ยหลอนมากแล้วตอนนี้ไอ้เชี่ยผมว่าเราโอเวอร์โดสแล้วว่ะโดนวางยากัญชาปะเนี่ยกินเบานี่เยอะไปแล้วเนี่ยโอ้ What happened just now? โอ้ไม่กอดหายจัด Change. หายจัดเลยอ่ะนี่มันบ้านคาซึฮะไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไมมันจะเข้ามาในบ้านของตัวที่เราเล่นอยู่มันนี่มันโดเมนบ้านคาซึฮะไม่ใช่เหรอเชี่ยมึงวาร์ปต่ออีกโอ้โหโอ้ไม่กอดโอ้ไม่กอดเกมนี้มันทำเราไฮมากๆเฮ้ยไม่น่าเชื่อมันจะไฮขนาดนี้เก็บแล้วไงอ่ะอ้าวกลับมาทางเดิมดิเด้งดึงไปต่อดิเด้งดึงอ๋อนี่ไงเจอละเด้งดึงเห็ดเด้งดึงผมชอบเห็ดเด้งดึงจังเลยแม่งน่ารักดีเห็ดเด้งดึงเด้งไม่ถึงโอ้เห็ดเกือบทำฉันผิดหวังโอ้น่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหแบบตอนนี้เหมือนแบบผจญภัยในแดนมหัศจรรย์อะไรเงี้ย Alice in Wonderland อ้าวเจอแก๊งว่ะเจอแก๊งแบบนี้ก็ต้องรอดซะหน่อยนี่ Whirling snow. เจอแก๊ง Time to go. Into the wind. นี่เมืองนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยพลังใบเชื่อครับผมเชื่อเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอายาแปลงร่างเป็นเมล็ดพืชได้ด้วยโอ้โหสวยมากอะไรอ่ะโอ้โหโอ้อะไรแดดโอ้โหสวยมาก very beautiful นะ very beautiful เลยนะไปต่อไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้ลงไปข้างล่างเหรอโอ้ลงเก็บครบ3อันแล้วเอาไงต่อขึ้นไปใหม่เหรอโอ้นี่ไง1 2 3เปิดอ้าวหลอนต่ออีกโอ้บ้านใครกันทีเนี้ยบ้านอายากะนี่ฮาเลยนะเนี่ยโอ้โหแม่งคล้ายๆอยู่เนี่ย Going on here? This place is getting weirder by the minute. ดิแม่งแปลกชิบหายเลยเนี่ยตอนเนี้ย Matter? You don't look so good. เฮ้ยอันนี้ต้องเล็งพัซเซิลเล็งนี่เล็งเห็นไหมฉันทำเป็นไอ้เชี่ยเมาหนักแล้วโอ้กูจะเมาตามแล้วเนี่ยโอ้โหสงสัยต้องไปเก็ตไฮจริงๆแล้วค่อยมาเล่นน่าจะไฮอยู่อะโอ้โหแม่งกูเล่นแล้วกูจะไฮตามมาแล้วเนี่ยเมืองนี้เมาสุดๆอะ
ยังไม่จบอีกโอ้โหดินแดนแห่งดวงดาวอีกโอ้โหนี่เพิ่งเริ่มต้นเองโอ้โหเพิ่งเริ่มอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหจะเมาอย่างนี้ไปอีกนานใช่ไหมโอ้ my god แค่คิดก็หลอนแล้วอะใครอะโอ้ยเชื่อมึงอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ยอะไรวะเอ้ามึงมาบวกกันอีกเอ้าอะไรเนี่ยโอ้ยปวดหัว Did with me. อยากบวกก็รีบบวกนะนี่จะนั้นเดินทางกันหน่อยแพร่ขยายไปดิเนี่ยเอาอายากะมาพอดีเลยดีนะเอาอายากะมาพอดีเป๊ะเลยโอ้อันติแม่งอุ้ยเชี่ยไม่ลดเลยว่ะเฮ้ย Our bond is strong. เฮ้ยไอ้เชี่ยตัวนี้แม่งแปลกๆละเฮ้ยไม่นำมาตะปะเนี่ยหรือเราต้องแค่วิ่งไปวิ่งมานั่นไงให้แบบ Why can't we beat this ไม่ guy? มีทางเอาชนะเขาได้เลย Paimon doesn't get it. We face ผม others รู้ like แล้วแม่งเป็นศัตรูในภาพลวงตาคือเราแบบเก็ตไฮมาแล้วก็มาสู้แบบเหมือนหลอนอะหลอนต่อยคนอย่างเงี้ยแน่นอนเลยเนี่ยหลอนหมดเลยเนี่ยกดเฟรดทีมหรือเปล่าพูดจาปากดีอีก How weak and powerless ฉันจะต้องตามหาน้องสาวของฉันโอ้โหนี่บทพูดแบบพระเอกฮ่าBeautiful traveler โอ้หญิงทอดทิ้งแกไปแล้วครอบครัวที่แกตามหาไม่มีอีกต่อไปแล้วแกไม่ได้ทำอะไรเลยมีสิเพราะว่าเปิดกาชาให้มึงอยู่เนี่ยฮะการเดินทางของกูคือการเปิดกาชาให้มึงไงยังไงต่อลาก่อยกลับมาแล้วนะฮะได้สติกลับมาฤทธิ์กัญชาหมดไปนะฮะเรากลับมาอยู่ที่เดิมแปลกจำเมื่อกี้มันอะไรกันเมื่อกี้มึงเก็ตไฮไงเมื่อกี้มึงไฮเกินไงเมื่อกี้มึงโอเวอร์โดสไง Oh, there she is. Quick. นั่นไง ไฟมอนเพิ่งมาโอ้โห Well, the good news is that she's still conscious. ใจลอยเมื่อกี้ใจลอย Are you? เมื่อกี้น่าจะโดนเห็ดอ่ะผมว่าเมื่อกี้โดนเห็ดสักอย่างเลย Whoa! Wait a sec. Look at all this fruit lying around her. นำน้ำผลไม้ให้เฮเปเซียดื่มมึงมอมเขาอีก Who is there? ถ้าเป็นผลไม้พิษนี่คือมอมเขาอีกนะ Is that you? ตื่นแล้ว Huh? It's okay. You can relax. นำจดหมายของทินารีมอบให้เฮปาเซียแต่เฮปาเซียเป็น NPC แต่ NPC ก็หน้าตาไม่ซ้ำนะเมืองเนี้ย I see. I see So, I'm grateful that you came so Well, we were Hindi kind ko of naman yun, wondering ah. about that actually. Oh, really? I seem to Your neighbor? You mean there's เพื่อน someone บ้านแวะ else มา living ใช่สิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่คล้ายกระหล่ำปลีไหม So, เจอกระหล่ำปลีไม่ใช่แค่เราคนเดียว Hold on a second, traveler. no, I actually do believe what the traveler. You needn't worry. They mean you no harm. They only dragged you into the dream because they had to buy themselves a little time โอ้ in order to scurry away. เมื่อกี้ที่เราไฮเพราะว่าไอ้กระหล่ำปลีเมื่อกี้ไง So, Hypatia, just I'm not sure what is. I know this because the first time I saw them was also the exact day my ครั้งแรกที่ consciousness ฉัน was เจอเขา able เป็น to วันที่ form a จิตสำนึกของ connection ฉัน with เชื่อมโยงกับ Irminsul. ซู Even after I opened my eyes ลื and มตา stopped จากการทำส meditating, มาธิ my ส heart มอง was ของ still ฉันก็เริ่ม pounding, เปลี่ยนไป and ด้วย my ความ mind รู้ was สึกทน racing with all the knowledge that I had touched. ไอ้ยะ
อันนี้คือแบบได้ฌาน And at that very ได้ฌาน moment, แล้วเจอกระหล่ำปลี I suddenly noticed a small figure at the opening of the ดู cave. มันเต้นดูมันเต้นแม่งเต้นน่ารัก In โค my ตร curiosity, I began to walk over to the creature. It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly. Oh! And then? And thenต่อ I had a dream. จากนั้นเขาก็ฝัน I was convinced they'd never show up again. I feel like they aren't as afraid of me as the first time I. Yes, no อ๋ doubt อ about กระหล่ำ that. ปลีมันทำให้คนฝันได้เหรอลอง Well, if somebody... Alright, we're up, ถ้า travelers. ซื้อฉาดจะตัวใหญ่ขึ้นครับ แต่ว่าฉาดโดนเนิร์ฟไปแล้วไม่มีแล้วไม่มีตัวใหญ่ขึ้นแล้วทำอาหารบนกองไฟมีไฟด้วยเหรออ้าวต้องเปลี่ยนตัวไฟมาจุดอีกอะไรเนี่ยโอ้ยต้องเปลี่ยนตัวมาจุดอีกอ่ะ Let's นี่ go แล้ว out. กันเอ้ามันจุดอยู่แล้วเหรอเอ้าไม่ต้องจุดเหรอเนี่ยเอ้ามึงไม่มีไฟมึงจุดได้ไงอ่ะเอ้าต้องจุดนี่โอเคทำอะไรดีอ่ะเอาไข่ดาวไปกินพอแล้วกันแค่ไข่ดาวก็พอไม่ค่อยมีเงินช่วงนี้เราเป็นนักเดินทางจนๆเอาไม่นับเหรอไอ้เชี่ยมันไม่นับไข่ดาวว่ะอ๋อต้องกดทำข้าวกล่อง โอ้ยอะไรวะเนี่ยฉัน Done! Let's use the เรื่อง empty ว่า box อุตส่าห์ทำไข่ดาวให้ Oh, it smells... เศร้าจัดข้าวกล่องทำมือของนักเดินทางเอาข้าวไปรีบๆ Are แดก you ซะ already finished cooking? เอาไปเลยหลังจากร่วมทานอาหารแสนอร่อยคุณเล่าเรื่องการเชื่อมโยงกับมิน Even โซ though ให้ฟั everything ง you mentioned was in Tainari's letter, it's still hard to believe you were able to connect. It took me nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even lauded me as a genius. เฮพาเซียใช้เวลา3 ปีในการเข้าสู่สภาวะเชื่อมโยงได้ แต่นักเดินทางใช้เวลาวินาทีเดียวนะฮะครั้งแรกเชื่อม You โยงได้ should เลย know that some จัด researchers. So why does this insect... The ingredients used to make spirit-born ale primarily consist of plants created by Greater Lord คือที่ Rukadevata. สร้างขึ้นโดยท่านหญิงลู These กเทว special ดา ingredients are กระตุ้นการรับรู้ conducive ถึ to งพลัง hugging ของเทพ ourselves. ให้กับพว Since กเรา the root of the Dendro Archon's Unto power Phalanx lies คือ within Irminsul Irminsul, we can ใช้พลังของ occasionally ในบาง tap ครั้ง into her อ๋อ powers เหมือน to จะเข้า peer ใจเหมือน into จะไม่ the เข้าใจ depths of the earth. กูไม่เข้าใจแล้ว That's กัน all right. ไม่เป็นไร Makes sense. That was primarily due to his body's unique มี constitution, ร่างกายลักษณะเฉพาะ stimulated รับ by รู้ the ถึงพลังของ incense, เทพมากเกิน taking ไป in โอ้ any sense similar. Not to worry though. Technically, your body should ni nga, still be chill lang ni nga. sensitive to the powers of the. Well, that... I must admit, I am quite envious. Whoa! As a member of the Ratawe's เป็นนักวิชา Darshan การ at the academia, my main area of มาอีกแล้ว research is the มาอีกแล้ว stars and their connection to the fate of, which is why I must turn. If only my perception wasn't so limited. การรับรู้จำกัด ไม่สามารถค้นพบ Unfortunately, I มินโซได้ทุ cannot กครั้ง guarantee that my every attempt to และไม่รับประ attune กันได้ว่า with จิตวิญญาณจะ Irminsul ถูก will. ทำลาย I am อะไรวะ currently in the stage of training known as Satyavada life. Many นักวิชาการหลาย researchers คน in ในขั้นตอน Sumeru นี้ have เกิด lost คุ้ their มข้าง minds while seeking to attune with เฮ้ย Irminsul during this แม่ง stage. เหมือนไอ้เวลาคนปฏิบัติธรรมแล้วเห็นภาพหลอนเลยนะ Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and หากสัม touching ผัส such ความรู้เรื่อง knowledge เก่าได้ without ไป the แต่ว่า proper ไม่พอส preparation. มองรับ That's ไม่ไหว why we meditate alone. Whoa! โอ้ So knowledge ต้อง from เมดิเทต Earth. อ Of โล course น I do, especially during โอ้ nights อยู่ that แล้ว are เฉพาะใน pitch คืน black ที่ไม่มี with no จันทร์และไม่มี moonlight. เสียงร้องของแมลง However, I've been feeling better as of ตั้งแต่ late. ฉันรู้ว่ามีเพื่อนบ้านตั้ง I แต่ don't เดี๋ยว get นี้ as เราไม่ค่อย scared. กลัว I แล้ว believe that being able to. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself. And What's so strange about that? well, it's strange because ประชาชน nearly ไม่รู้แทบ nobody จะ in ไม่ฝันเลย Sumeru ยังไง can ล่ะ ever dream. Huh. Yes, well, ซูเมรุ to an มีแต่เด็ก extent. ฝันผู้ใหญ่ไม่ฝัน The เลย sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in Hindi, dreams naman isฝัน often มันไม่มี neither เหตุการณ์ rational ใด nor logical. ผมมันจะสื่อว่าเมื่อกี้เราอยู่ในฝันมันก็เลยแบบวาร์ปไปวาร์ปมาแน่เลย Yes, if one struck, the fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the โอ้ทำ sages. ให้เราห่างไกลจาก They ภาพลวง believe ตา that อันโง่ Greater ง Lord มในขณะที่ยังหลับไหล Rukadevata, the god of ก็เลย wisdom, ไม่ฝันนี่เอง I was born into a Yeah. family of scholars. I studied hard, but then, on the day I scared the little, it was incredible. Oh. Back then,
แต่พอเจอกระหล่ำปลีก็กลับไปฝันอีกครั้งโอ้สุดยอด Just So, do you have any? sorry. I'm ไม่ afraid I พอ don't. เสียอะไรเลย World. โลกลืมฉันประโยคนี้มันเขาว่าไง If only I could ascend past Satyavada life and begin Paripurna life. พาวดิพูน่า I ไล might ฟ์ have นี่ some เป็น more แบบเหมือน answers for you. เหมือนฌานขั้นสูง นี่เป็นฌาน If ขั้น you two ต้ are น ever in the area again, there's no need to be thankful. ขอบคุณนะเฮพาเซียที่วางยาเรา พักค้างคืนในถ้ำด้วยคือมึงนอนในถ้ำด้วยกันกับเขาเนี่ยนะอหย่างวะ โอ้ใช้เวลาร่วมนอนที่เดียวกัน1 คืนกับเฮพาเซียนะฮะในเกมตั้งแต่เล่นเกมนี้มายังไม่เคยเห็นนักเดินทางนอนกับใครเลยนี่น่าจะเป็นคนแรกที่เรานอนด้วยกันนะฮะนอนด้วยกันกับนักเดินทางในถ้ำด้วยกัน2 1 คืนนะฮะเควสจำไม่ได้ว่าเคยนอนกับใคร2 แบบนี้นะกับอายากะเคยหรือเปล่ากับอายากะก็ไม่เคยนะโอ้โหคนนี้เป็นคนพิเศษมากจริงเป็นคนพิเศษมากๆกลับไปพอแล้วโยงไป Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to Anh chỉ burying your head in the sand. Ah, I vichaar understand that nào you're à? a forest watcher and that it's your duty to combat. As Sage Kage clearly stated, your presence and guidance. Keep your emotions in check, Gulam. Sage Kaje, I am merely a Sage forest Kaje, watcher. yeah. How could the great ปราดมา minds เอง rise? ว่ะนักปราชญ์ภาค Well, วิ it ชา turns สัญญ out ศาสตร์ that your refusal letter had some implications on your master's โอ้นี่นัก reputation. ปราชญ์แห่งภาค He วิ is ชา a ชีววิท renowned ยา sage of the Immorta, after all. I see. Huh. Tainari, your master is an integral อาจารย์ part ข of องนาย this ก็เข้าร่วม effort. โครงการนี้ด้วย And now he requires your ต้องการความ assistance. ช่วยเหลือจาก And นา what ย exactly does my master need of me, Sage Kaje? ต้องการอะไรกันเหรอ You'll know once you... And how long will I be... Uh, Do you mean to tell me that despite coming all the way here to ถึงแม้มาที่ Gandharva, นี่ก็ตอบ you คำถามโห still ดที่เคย can't? ถาม If ไม่ได้ that's กัน the เหรอ case, then I'm afraid I... Tainari, but you. so be ไอ้ it. ยะ Come, Gulam, we're มี leaving. ความเถียงกันเล็กน้อยไทนารีนี่คือไม่เข้าเมืองนะฮะเขาจะอยู่ตรงนี้ต่อไปไอ้ยะมีเหล่มองชั่วครู่ Tainari, ไทนารี what is that? It's nothing. Some people from the academia wanted me to go คน to ของสถาบันอยากให้ฉัน Sumeru ไปช่วย City งาน to assist, but all that can wait. How do... It was ซีรีส์เราดี quite ไหม the แน่นอน eventful เรียบ trip. ร้อย Now that the traveler has made a... That's right. We Sorry, I'm afraid I don't... well, do you? Let ถึง me เมืองแล้วจะ think. ไปถาม How ใครได้ about บ้าง this? I'll write you a จะเขียนจด letter หมาย of แนะนำตัวให้เธอ introduction. ไอ้ยะ Also, when you enter มี Sumeru City, recommendation you'll probably end up...อาจารย์เขียน It's called an recommendation ให้ Akasha Terminal. It's a tool produced แล้วก็ by นี่ไง the airport นี่ไง academia. Needless to Akasha say, Terminal this... Great. Next up, Sumeru. That's right. ต้องไป Tainari. บอกลาคอเลก่อน Yes, she's doing much better. She knew Lady you two would be Kuleo. leaving. Thanks, Tainari. Farewell. บ๊ายบายทีนารีไม่มีบทบาทในเควสแล้วสินะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะเฮียแหมเล่นเป็นนักเดินทางสมจริงสุดๆเนี่ยจะไปจริงๆนะเนี่ยบ๊ายบายคอเล่ Well, thanks for waiting here just ต่อ to โปร see เอ us ก out, ได้แล้วเนี่ย Lakoi. มีทีนา We're รี headed เขียน to เลคคอมเมนต์ให้ Sumeru City. Don't worry about me. I can take care of my and บ๊ายบายนะ well, but I guess now I understand. There's no need to apologize. We're probably still. Thank you. Oh, ลำนี้ what ไป is สิ my recipe for pita pockets? สูตรทำพีตาพ็อกเก็ตอ๋อ I hope that whenever you eat them, well then, มีสูตรอา I หารให้ treat ด้วย you. โอเคเควสสำเร็จแล้ว ร่องรอยของเทพแห่งปัญญาไป เข้าเมือง เปิดวาร์ปหมดแล้วนะฮะเราแค่เดิน อันนี้คือวาร์ปมาตรงนี้จะได้แบบทำตัวเหมือนเดินเข้าไงนี่ไงโอ้ถึงเมืองแล้ว ไปเข้าเมืองกัน เมืองซูเมรุไอ้ยะ
see that? When those people entered the city, something on their heads lit up. ตอนคนเดินเข้าเมืองบน One หัวส moment, ว่าง please, you two. It appears this is your first time visiting นี่เป็นครั้ง Sumeru แรกที่ City. มาสินะ Yeah, Because there's currently no information on either of you in the Akasha. ไม่มีข้อมูลในอาคา But ชา no need to worry, that won't prevent you from entering the city. Perhaps you two have heard of the after centuries of as long as you are within Sumeru's borders, you Ayya. will use an Akasha terminal to Airport. connect directly to the Akasha and access any knowledge เฮ้ย you รู้ need. ทุกอย่างเลยเหรอโอ้แอร์พอร์ตอย่างดีอ่ะโอ้ I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha ในเมืองที่ terminals มีคน will เย be อะจะราบรื่นและทรงพลัง this is กว่า the thing that Tainari was telling us about. You two are เรา quite จะได้ใส่แอร์ fortunate. พอร์ตด้วยเหรอ Until recently, it was standard practice. Here are your โอ้แจ Akasha กให้นักท่องเที่ยว terminals. ทุกคนด้วยเอาเราก็ได้ว่ะเอาเราได้แอร์พอร์ตแล้ว To activate it, simply hold it in your hand and say the following phrase to yourself. พูดว่าอะไร May the mighty God bless us with their voice of wisdom. อ๋อ The mighty God with the voice of wisdom ขอข้าสดับฟังเสียงแห่งปัญญาของเราโดยเทพไอ้ยะ Says this little Ding, doodad ding. lets you access knowledge. May the mighty God bless us with their voice of. ไอ้ยาแอร์พอร์ตมาโอ้โหเชื่ออย่างล้ำอ่ะ Whoa! โอ้โหนี่แม่งแบบอะไรวะเมตาเวิร์สปะเนี่ย Paimon suddenly knew how to use this โอ้โห thing. It seems all we need to do is concentrate on what we want to. Exactly. And with that, let me officially เดี๋ยว welcome you โอ้โห both ส to เมรุมันโค Sumeru ตรเจ๋ง City. อ่ะ May the wisdom of the Dendro Archon always be your ใส่ guide. แอร์พอร์ตเข้าสู่เมตาเวิร์สซูเมรุไอ้ยะนี่สองอย่างอะนะหนึ่งเมืองแห่งกัญชาสองเมตาเวิร์ส 5G City Okay, now that we're in, we can check the. 500 years ago, the sages found a newly born deity from within some scorched โอ้ ruins. เมื่อ500 ปี The ก่อน deity ได้ now พบเทพ resides ที่ in เพิ่ง the ถือกำเนิด sanctuary จาก of ซากปรักหักพัง Okay, next, let's concentrate on asking how. Oh, come on! Paimon's some brain more is exhausted. Oh, smart idea. คิดถึงเรื่องอะไรโอ้แค่คิดก็ได้คำตอบเลยโอ้โหโคตรโหดอ่ะท่านหญิงลูกคเทวดาผู้ยิ่งใหญ่มีจุดแสงเป็นประกายมากมายปรากฏขึ้นในหัวอารมณ์รักสนิทสนมคิดถึง Uh-oh. Paimon's. โอ้ชาจะเป็นโลคิดถึงเหรอแล้วท่านหญิงน้อยล่ะท่านหญิงน้อยล่ะอ่ะไม่มีอะไรเลย ไม่รู้เลย You too. อาคาชาไม่ได้ตอบสนองต่อทุกคำถามอย่างไม่มีเงื่อนไข Huh. Could it be? Well, โอ้ยแม่งดีมากเลยอ่ะดีมากเลยอยากได้บ้างอ่ะ อยากได้บ้างได้ไหม Tainari wrote an address on the letter's envelope. Oh. Hello, are you Rohawi? โรฮาวีใช่ไหมคนนี้ก็มีแอร์พอร์ต Great. You see, Tainari. What? Tainari, yan lang. Please, there's no need to say anything, really. Sure, I admit that the article I published last month wasn't my best โดน work. นึกว่าโดน Maybe วิ the จารณ์ guy Here, this is a letter. Oh, let me see. เกือบจะโลกกำเพาะกันเริ่มแล้วสิ Ooh, what a relief. You two nearly scared the life out of me. อย่างฮา So you two โดน just ทิ have นา some รีทัก questions? ตกใจขนาดนั้น Even Tainari acknowledges my innate ability for... We want to meet with Leslie. You mean you want to meet the Dendro Archon herself? อ๋อเดี๋ยวดูซิจะได้คำตอบไหม Sorry, Ah, may Akasha tao. didn't respond. What? You too? Well, as I said, this isn't my area. All I know is that ever since Lesser Lord Kusanali returned หลั to งจากคุณเซนารี Sumeru, กลับมา she's ไม่ออก never จากวิหาร left อี the กเลย sanctuary. อะไรวะ Didn't expect. The Dendro Yung Archon is tinilap. somewhat of a recluse. เทพแห่งทุก Perhaps ษา she เก็บ just ตัว doesn't want to... Aw, but then ซื้อผ่านไอพอร์ตง่าย No จัด need to worry. And besides, you two should consider that in this The airport world, there niya, will always sa be... loob, good. Take me, for example. It's a miracle if my brain cells can spit out one ยก paper ตัวอย่าง every ระดับ 3 IQ ของฉัน years. 3 ปีส่งบทความได้ 1 ก็ขอบคุณฟาดินแล้วแหละ That guy can แต่ publish ทินารีปีหนึ่งลงได้ 3 3 บท papers ค in วาม just a single เฮ้ย year. อย่างโหเนี่ย Don't mention it. If you two ever want information about things like, hey, come on, Oh. So what do we do now? Even if we want to talk, huh? Like who? Oh, you're right. อ๋อ ไปถามแคทเธอรีนเหรอไปขอความช่วยเหลือจากแคทเธอรีนที่กิลด์นักผจญภัยโอ้เวลาอยู่ในเมืองจะขึ้นเอฟเฟกต์ใส่หูนี่เหรอ โอ้
โอ้เท่ว่ะนี่ฮะนี่คือ AirPod ของเรานะครับทุกคนแล้วคนอื่นมีไหมอะถ้าอย่างเงี้ยไปดูหูคนอื่นโอ้นี่ไงคนนี้ก็มีโอ้มีหูขวาทุกคนเลย NPC เนี่ย NPC หน้าตาหลากหลายขึ้นจริงๆนะดูดิดูดิ It's an easy job, isn't it? Surely you can give ทุก me. คนมีหมดเลย Must resist นาบิยะแม้แต่นักพยากรณ์ก็มีมึงเอาอะไรมาพยากรณ์เนี่ยมึงแอบถามหูมึงมาเนี่ยยอดทีนารีชื่อนี้ใครก็กลัวปากแซ่บที่สุดในแต้เวท ทีนารีปากแซ่บ Astra Abyssos. Catherine, we need your. Understood. We want to meet with Lesser อยากเจอคุซานาริ You two wish to meet with Sumeru. เปิดรอสักครู่ไหนดูซิจะช่วยได้ไหมช่วยได้จริงเหรอวะ I apologize. อพอลใจ But I am ไม่สามารถรับ unable to ข่าว call กรอง up กับอาคาชาเลยอ้าว Please do not worry. In Sumeru, they take on various an Eremite brigade called the Corps of 30 is in charge Corps of of Sumeru 30 city's กลุ่ม defenses. เอเรไมรับผิดชอบในการป้องกันเมืองซูเมรุก็คือเหมือนทหารสินะ 30? What a... Supposedly, they are Asfand, an advisor with the Corps of 30. Corps If you'd like to get 30 in contact with him, you can find him กลุ่ at ม the Corps of 30. แกนหลัก 30 พายคี 30อีหยังวะ ชื่อกลุ่มน่ารักจัด Alright, off to the Citadel of Rexha we go! ไปที่ป้อมปราการเร็กซ่าไปครับทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างล่างเหรอนี่เหรอโดดลงมาเลยจู่โจมจากอากาศนี่เอาวะมีป้อมปราการด้วย Welcome. The Adventurers Guild told me to ยินดีต้อนรับนะฉันได้รับการติดต่อมาแล้วล่ะเดี๋ยวนะผมจดกันนะว่าเราจะมีประเด็นอะไรบ้างนะซูเมรุ It's nice to meet you, Asfand. แอสฟันมีเรื่องบางอย่างถามคุณผ่านชุดหล่อ I see. So, Catherine's the one who sent you this way. ดูสิแอสฟัน True จะตอบ that ได้ the ไหม Eremites' network is vast, but even I can't help เอ you. รไม meet มี the เส้นสาย Dendro มากกว่าหน่อย แต่เรื่องขอเข้าพบเทพก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันเอ้า Seriously? อะไรวะเนี่ยไม่มีใครช่วยฉันได้เลยเหรอ Afraid so. The Eremites, we originally came from the desert. โอ้เอรไมมาจากทะเลทราย Off long เทพ ago. เจ้าของที่นั่นล่มสลายไปนาน Since แล้ว those days, we've used ประทังชีพด้วยความสามารถของตัวเอง It isn't just us, though. โอ้เหมือนคนที่มาจากไอเอลไมนี่จะสีผิวค้ำๆหน่อยนะ They're the ones who truly, in their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us with the Akasha. Lesser Lord เซนารีบังเอิญมารับช่วงต่อ Because of the Academia's influence, most citizens are more familiar with, not to mention that Lesser Lord Kusanali never makes an ไม่เคย appearance. เปิดเผยหน้าเลย And the Academia สถาบัน never เองไม่เคย announces เผยแพร่เรื่อง anything ของเธอ about เลย her. As far as the people of Sumeru are concerned, she's just a god that exists. โอ้เป็นเทพเจ้าที่ดำรงอยู่เท่านั้นแหละแค่มีตัวตนอยู่เท่านั้นนะฮะแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย But who knows? We're all เทพแห่ง just ปัญญาไม่ guessing มาสน when ใจ it ชื่อ comes เสียงจอม down บำ to เนียม it. รู้หรอกอ๋อก็จริง Besides, Alright. ไอ้ยะคนนี้ No พูดดี problem. แล้วสรุปยังไงวะเนี่ย Seems ท่าทาง Asfand ของทุ was กคนไม่ right ได้ต่างจาก about คนแอ most ดฟันเท่าไหร่ people's attitudes here. Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha Akasha doesn't รู้สึก think I ว่าฉัน should ไม่ know, ควรต้อง then รู้เรื่อ I ง don't นี้ need to know about it. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. ข้อมูลที่ได้รับดูไปในทิศทางที่แย่ลงเรื่อย How helpless everything seems. ๆสรุปไม่ได้เจอนะฮะ Isn't there at least one Oh, Maybe I should you try two to are ying lo. interested in Lesser Lord Kusanali? อย่าบอกนะว่าพวกเธอก็สนใจเกี่ยวกับท่านหญิงน้อยคุซานารีเหมือนกัน Who are you? From the sound of it, you two are outlanders who recently. Oh, I'm sorry. I forgot to introduce myself. I'm Dunyarzad, one of Lesser Lord Kusanali's. อ่ามีคนพักดี I'm ต่อ afraid I can't help you with คุ that. ซานารี But your conversation, sure. It goes like this. เล่าให้ฟังหน่อย Long, long ago,
There was a man who heard a prophecy. prophecy It predicted that a great calamity was about to Oh, befall. it's Panicked by what he heard, the man sought out the dendro. The man journeyed across ข้ามทะเล deserts ทราย and the จุดๆแต่ก็ยังไม่พบ rainforests. ร่องรอยอ In ยู่ดี despair, he thought, "Alas, เทพเจ้าคงไม่ the สนใจแล้วแหละ archon has abandoned me." เขาคิดมาด้วยความหมด He หวั then ง had no choice. Okay. ไม่ให้ต่อ And then the calamity came. วิ But บั to ติ his ก็มา own เยือนจริง surprise, the man felt somehow ๆ emboldened สิ่ by ง the ที่ได้รับ trials มา of ระห his ว่างการเดิน journey. ทางได้ใช้กำลังข By องตัวเอง relying ใน on ความ his ช own นะความยากลำบาก strength, ครั้งนี้ he สำเร็จ managed ไอ้ at ยะ that moment a bird perched upon his shoulder. This bird was, เป็น in fact, นกเป็นร่าง an อวตารของเทพ avatar แห่ง of พฤ the กษา เธอบอก Dendro, ว่า an archon seeker. Do you ผู้ now แสวงหาเทพเจ้า understand? เข้าใจได้ใช่ไหมที่ She จริง and เธอ her ได้พบกับฉัน wisdom มานาน have แล้วล่ะ long been found by you. ไอ้ยาหูคมมากคมมาก Along your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. ตราบ So ใดที่ long เธอ as ไม่ห you ยุดคบ continue คิด to think and ponder, we'll พ be วกเราก็จะ wherever อยู่ you ไปทั่วทุก go. ที่ไอ้ยาโอ้ Thanks for the stone. In a way, Dunyarzad, since you were... of course. ดุนยา So ศาส did ต you? ร์ I'm terribly sorry, but ดุนยาศาสตร์ไปแล้วอ่ะไวฟุเหรอเขาไวฟุคนนี้กันเหรอ ไม่ใช่โผล่มาฉากนี้ฉากเดียวนะ What the heck? It looks like they're searching for someone. This ยังไง Hey, have you two seen a brown Nhìn haired đằng girl sau. wearing a purple top and a long เมื่อ blue กี้เห็นเด็ก dress? สาวสวมกระโปรงสีฟ้าเสื้อสีม่วงสีน้ำตาลมาหรือเปล่า ไม่เห็นก็แย่แล้วมึงอธิบายสักคน did she have... Yes, that's her. yeah, she went... Quick, after her. อ๋อมันไพมอนมันตอแหลดิใช่ไหมไพมอนมันบอกตอแหลแน่เลย เชื่อง่ายจัด ตามดุลยศาสตร์ไปอ๋อดุลยศาสตร์โดนตามจับอยู่อ่ะอ๋อมาแอบมุมบ้านนี่ There you are, Dunyarzad. We thought you might have been long gone by now. oh, it's you two. Oh, you startled me there. You can relax now. Really? Uh-oh. Looks like there's... อ้าวโอ้โหโดนตามล่าตลอดเวลา No, wait, my body isn't... Okay, sounds good. All right, let's move out. ไปร้านเหล้าไปซ่อนในร้านเหล้าเนี่ยนะก่อนเล่นจนจบเคหรือเปล่าครับผมจะเล่นถึงประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเลยอ่ะอีกชั่วโมงกว่าแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเราไปถึงไหนกันแล้วก็เดี๋ยวก็จบตรงนั้นแหละแล้วถ้าไม่จบค่อยต่อ EP 2เล่นไปเรื่อยๆวันนี้แม่ร้านเหล้าเนี่ยมันไม่ธรรมดาโอ้ดูดีกว่าร้านเหล้าที่มอนสเตทอีกอะ We made it. Oh, they shouldn't be able to find us now. Wait, stand down, Dia. ไอ้ยาน่ารักโอ้โหมาถึงทำหน้าดุยื่นมือใส่เรา อยู่หน้าไพมอนเลย My lady, who are these two? เฮ้ยไอ้คุณดายัดนี่เป็นคุณหนูเลยเหรอโอ้เดย่าเป็นบอดี้การ์ดคุณหนูเหรอเชี่ยดูดีมากเลยอ่ะโอ้โหดูดีจัดเลยอ่ะ They're travelers that I met on the ดุล street ยาศาสตร์เป็น just คุณ a หนู moment ago. I see. In that case, Wait a sec. Who the... I'm Miss Dunyarzad's bodyguard. Ay, Here to see that she ya. returns home safe and ทำไม sound. บอดี้การ์ดต้องแบบโอ้โหต้องสวยเท่ขนาดนี้ครับผมหืม My lady, let's get going. สวย You've เท่ been มาก gone for so long. And if I It'd be easier for the both of us if you cooperate. เป็นแบบเป็นคาแรคเตอร์บอดี้การ์ดโหด Stay out of this. Sorry, my lady. Even though I'm your bodyguard, your ๆพ่อของ parents คุณหนู are เป็นคน my จ้างใช่ไหม employees. How สะดือกันใหญ่เลย Wait, what? how much more do I have to pay you to become your employer? So you never listen จ้าง to เธอ my เท่าไหร่ถึง parents จะไม่ฟัง ever พ่อแม่ again. ที่สั่งการมาไอ้ยะ My lady, this isn't about Mora. สะดือเอ้าเหรอตัวอื่นในเกมนี้ไม่เคยเห็นสะดือเลยใช่ไหมแต่โอ้โหแบบแต่งตัวแบบได้เรื่องมาก I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. ชอบเงินแต่ไม่มีทางที่ขัดกับหลักการเป็นอัน That's ขาด why I'm here looking for you. ไอ้ยะ Sure, and knowing your health, carelessly run... No, you're wrong. I'm aware of and I know perfectly well that it makes no difference if I'm at home and every time I bring โอ้ this up. คนนี้เป็นคุณหนู They just change the ทุกครั้งที่เปิดประเด็น subject.
Dia, จะเอาแต่เบี่ยงประเด็นตลอด Dia, I know it hasn't been easy for mother and father because she saved me. เพราะว่าคนนั้นช่วยชีวิตฉันไว้ความเคารพรักที่มีต่อเธอจึงมากพอๆที่มีกับพ่อแม่เธอคนนั้นคือคุซานาริ This แน่ is เลย my life and my last chance. My lady, are you sure what you're doing? Yes, I'm sure. เขาแน่ใจนะเดย่า I won't ask you to return home anymore. เอ้ยอะไรวะเนี่ยไหนบอกหนักแน่นในหลักการไงโอ้โหไขว้เขวง่ายจัง But let me make ถูก something โน้ม very น้าวง่ายจัง clear. I'm only doing this because อาร I มณ์ในความมุ่ง respect มั่นของ you, คุณ dear. นะฮะ Don't worry about it, my lady. I did today's little excursion caused such a โอ้โหแล้ว ruckus ดูแบบ that every single bodyguard at the estate was deployed. It wouldn't be easy to hide things พ from ลัง the ต้น old ขา man. รุนแรงมากเลยอ่ะตัวเนี้ยแรงรุนแรงกว่ายูร่าอีกนะโอ้โหรุนแรงกว่ายูร่าอีกเด Since ย่าเนี่ย this definitely won't be your So last escapade, here's a little. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. Okay, deal. Yay! Looks like they. I'm fine. My lady, stop trying to look. I'm sorry for worrying you too. If you don't mind, I'd like for you to. Sure. After you rest. แล้วเดี๋ยวคนนี้ก็จะเล่าเรื่องแล้วร้านนี้มันปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ยเอาเถอะปลอดภัยก็ปลอดภัยก็มีเดย่าอยู่ Well, if it isn't Dia, word on the Dia street mana is ni? that you're a bodyguard for the การให้ตระ Homayani กูลโฮมายานิ family. เหรอ Nah, you get used to it. How about a menu over here? เอาเมนูมาให้หน่อยสิเจ้า You ของ got ร้าน it. Huh? Isn't this คุณหนู little ตระกูล Miss โฮมายานิ Homayani? อ๋อ Thank you, sir. There's no need. Yes, Please sir. bring these two the เป็น best คน food ดัง you ไฮ have. โซ They're my new friends. ไอ้ยะ So I want to be a good host. นักเดินทางนี่เข้าเมืองมาก็รู้จักไฮโซเลยนะฮะสุดยอดไม่เป็นไรนะพวกเราจ่ายเงินเองได้กูรวย We're paying for ourselves. ทำแบบ How รวย about our coconut charcoal cakes? They're our Coconut signature charcoal snack, cake. and they run cheap. Look, other customers over ๆ there ลูกค้า are ตัวนั้นก็ eating กำลังกิน some อยู่โอ้โห now. ไอ้ก้อนเนี่ยนะโอ้โหนอกจากดูดำปิปียังดูแห้งกรังด้วย Dry. Bye, Mimo Pass. Dunyarzad, we asked a lot of people when. Well, remember when you asked me if I knew how to meet? Huh? เฮ้ย Yes, คนนี้เคย it was เจอกับ when เท I พ was มา a ก่อน child. ปะฉันยัง I เด็ก was stuck inside and พ่อ couldn't และแม่ make พยายาม any รักษา friends. ตลอด And my parents did อา their ช่างของ best ฉัน to ไม่ค่อย find มีความ treatments, รู้ but อะไรเล I ย yourself no longer had any hopes or dreams. ตอน One เด็กไม่ flare มี up ความ was ฝัน so หรือความ bad คาด that หวัง I ใดๆเลย was in a อยู่ครั้ง semi-conscious หนึง state ป่วยหนั for กมาก some. Then one night, I woke up at that กลาง moment คืนหนึ่ง an ตื่นขึ้น ethereal มา voice spoke in my ใน mind. สมองปรากฏเสียงที่คาดไม่ถึงพูดฉันว่าได้สัตว์ Junior ไม่ต้องกลัวนะอย่าร้องไห้เลยไอ้ยาเฮ้ยมีภาพด้วยอ่ะ Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. โอ้โหไอ้คุณดุลยาศาสตร์นี่ตัวเด่นนี่ว่าโอ้โหยายคุณหนูคีโร่กับคุณทหารรับจ้างสุดสวยโอ้โหนี่มันไม่พล็อตแบบเขาเรียกอะไรพล็อตหากินเลย Who are you? How do I explain this? โอ้นี่เสียง You เทพ might ไม้ not be นะ able to understand. Really? ไอ้ยา Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine ไม่ชอบ every กินยา morning, ตอนเช้า and that you love counting the petals on your ชอบ mom's ไม่กินดอก skirt. ไม้มันกระโปรงแม่เธอด้วยน่ารัก You really do know everything, น่า don't รั you? ก What? ความปรารถนามีอะไรบ้างไหม Really? Huh? But aren't you a child? Can you Then we make can my hide own it, wala. call? Then ด้วยพลังของฉันในตอนนี้ Be my ฉันทำอะไร friend. ไม่ได้ เป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม After that, the voice ได้ said, สิเป็นเพื่อนเลย Okay. ไอ้ยา although my body เป็น was เพื่อน suffering กับเท during พ those days, น่ารักจัด that voice encouraged me. Beyond my window was the flourishing Sumeru Oh, city.น่ารัก Once I มาก finally made it through that bout of illness, but I know that that voice wasn't a figment of my imagination. Yes, for sure. If it weren't for Oh, that voice, I would have Kusanali. never grown curious about that voice sparked a desire for wisdom. I've been hoping for a chance to repay her. what's โอ้ the เตรียม It's เทศ Lesser กาล Lord ให้เธอ Kusanali's birthday, เท which ศ was กาล the day เซอ that ร์เบ she รัส was คือวัน found ถึง by กำ the เนิดโอ้วัน sages. เกิดเทพนี่เอง It's actually an old holiday that originally celebrated เดิมที Greater เป็นวัน Lord กำเนิดลูกค้า Rukkhadevata's เทวดา birthday. I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru, but because of the academia actively participates in Sumeru's many holidays dedicated to โอ้วัน Greater เกิด Lord Rukkhadevata. วัน But วัน when it เกิด comes คน to the เก่าเนี่ย Subsistence จัด Festival, เทศกาลใหญ่ forget แต่ any วันเกิดคน funding. ใหม่ They practically ตัด act งบ like แล้ว it ก็ไม่ doesn't จัดให้ด้วย exist. โอ้โหอะไรเนี่ยสถาบัน Maybe they see Lesser Lordทำไมสถาบัน Kusanali's ทำอย่าง birth เงี้ย as ครับ confirmation of Greater Lord ทำไมสถา Rukkhadevata's บัน death, ทำให้ so แต่ they're คนเก่า reluctant อะ to celebrate it. Aww. It is. It's absolutely sure the Greater Lord founded Sumeru,
but hasn't Lesser Lord แต่ Kusanali เทพ been แห่ the ง one พฤกษาก็ได้ quietly ปกป้อง protecting ส us เม for รุ the past มา few นับหลาย hundred ร้อยปีเหมื years? อนกันอะไร Just อ่ะ remember that we're still out in public. อย่าแสดงออกมาเดี๋ยวโดนจับI ไม่ know ได้ that people over by the Grand Bazaar still hold the subs, but recently I gave her my savings because I want her to throw. Hold Oh, on, dan my lady. tesekan. Does this friend happen to be Nilu? โอ้ The one who sends นี่ไง flowers คนนี้ to เป็น the เพื่อนกับนิ estate? โร Yes, that's her. That's her ด้วย I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something. Yes. Initially, Yes. I didn't have Oh. much Mora prepared. โอ้คนนี้เป็น So ส I had ปอน Nilu เซอร์ sell me my skirts. เป็นสปอนเซอร์นิโรนี่เอง I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar นิลู today นะไม่ใช่นิ and โร see นิ how ลู things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure, that's quite the trip, though. น่ารัก Maybe too much. คนนี้เป็นส You ปอน might เซ as อร์นิ well โร just accept the lift. If I let you walk, But of course, Nilu will be thrilled to. ถ้านิลูดูว่ามีผู้ศรัทธาเทพแห่งพฤกษาจะดีใจมาก โอ้นิลูก็เป็นผู้นับถือเทพใหม่เหมือนกันสินะ เย้จะได้เจอคุณนิลูแล้ว เราจะได้เจอนิลูแล้ว ไปยังเดอะแกรนด์บาซาร์ไอตรงโรงเตรียมนั่นแน่เลยที่มันต้องลอดใต้อะไรสักอย่าง มันอยู่ต่ำๆหน่อยอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อนายทุน ใช่ไอเจ้าคุณหนูเมื่อกี้เป็นนายทุน มาแล้วโอ้นี่ลูของเราเจอแล้วนางเอกแห่งเมืองเหรอ นี่คนนี้นางเอกปะ Sorry I'm late, Nilu. Oh, เชี่ยสวยจริงว่ะ it was taking you so long that I assumed you got trapped at. Uh-oh. But if Dia's here, that means you got caught, right? เฮ้ย สวยจริงว่ะ You could say that, but everything worked out. โอ้เปิดครับ เปิดครับ โอ้โห โปรยเสน่ห์หยาดเยิ้มเลยอย่างงี้ โอ้โห Oh, Good meet now. the Traveler and Paimon, my two โอ้ newest โหสวย friends. จัด They're visitors. So you're followers from ไม่ another ต้องเปิดแล้ว world? เทพเนี่ยโอ้นี่รูนี่แหละ That's wonderful. You two เฮ้ย absolutely เอาว่า mustn't miss เต the รียมเทศ Sub-Zerus กาลซาเบ festival. รุส By the way, Dunyarzad, we've Yeah, already nang started egg, Jingwa. decorating the Grand Bazaar. โอ้นางเอกจริง It นางเอก looks จริง โอ้ spectacular. ทำสวยมากทำส Thanks วย to มาก You're very welcome. It's the. Probably? But don't sweat it. We've already finished renovating the stage. Come on, แล้ I'll วทำไม show มี you. เขาวะ เดี๋ยวนะ นี่เขาอะไรเนี่ย เอาเขามาใส่ทำไมเนี่ย เอาเขามาใส่ทำไมนี่มันเขาวัว โอ้หรือเขาบาโฟ นี่เขาบาโฟป่ะเนี่ย มีม้วนๆด้วย ติดตามนิโรไปดูเวที โดนตกไปอีกหนึ่งลาย เรียบร้อยเปิดแน่นอนอย่างงี้ not หน้า bad. ตาแบบนี้เปิดแน่นอน The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a โอ้มัน huge chunk of มันอารมณ์ bark เหมือน ready to เหมือน fall เป็นแบบ off. Mr. Zubair was worried อ๋อ sick. เดี๋ยวมีอธิบายด้วยใช่ไหมเราช่างสังเกตใช้ได้นะ คือมันเหมือนเทศกาลที่แบบเหมือนกลุ่มคนเล็กๆ จะจัดขึ้นเพื่อแบบ เพื่อขัดแย้ง We กับไอ้ reported พวก it ส to the ถาบันแน่เลย academia many times. Oh, probably because it was. The academia looks down on performers like us. สถาบันไม่ค่อยเห็นดีงานกับ They พวกเราชาว probably เต้น think รำ it เท่าไห would ร่ be best if the theater closed down. We can't let that happen, though. ไอ้ยะ Not thank the Dendro Archon เงิน for ทุน doing ของดูยา this. ซานมาช่วยพวกเรา The more นาย she ทุน gave us, we hired someone to patch นาย up ทุน the จริง tree. ๆ And we also gave the stage. The stage is going to be even เชื่อ prettier เมือง than นี้ its แบบได้ festival มากเลยอ่ะ time. ผมชอบ I can't wait for you to see it. And I ชอบ can't wait เนื้อ to เรื่อง see เมื you อง on นี้ the มากเลย มี stage. ทั้งนายทุน มี You've ทั้ง been แบบ practicing so long เท already. พคนเก่า It's คนใหม่ almost time for your dream. แบบต้องแอบจัดงานใต้ดิน Our ด้วย dream. สปอนเซอร์นายทุนลับ I'll อะไร do อย่าง my เงี้ย best for the two of โอ้ us. โหเนี่ย คนสวยเนี่ยต้องมาแอบจัดงานไม่มีงบ ถ้าไม่มีนายทุนเนี่ย Milu, what did She'll be dancing the dance of Sub-Zerus, the most Dance important of performance. Sub-Zerus. Dunyarzad? Have you told? I only told them about the Greater Lord. Okay. Then, according จะ to เล่าให้ฟัง legend, the Sub-Zerus festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration Goddess for of the Flower Greater. Birthday A long time ago, on one of Greater Lord Rukadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. Once, as she danced upon the grass,
Countless เทพ those ดอกไม้ brilliant purple flowers became her dazzling stage. Of course they did. When people mention the gods, although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition of dance. As อ๋อ though มั we're นคือ just เทพแห่ง tiny ดอก people ไม้นี่เอง compared เค to รื่อง the แต่งกาย divine. นี่ We still have to do our best โอ้ to แม้ make แม้ sure แต่ that ข้าง the หลังยัง birthday สวย girl ดูดิ feels loved on her special day. ข้างหลังยังสวยอ่ะนิลูเนี่ยโอ้โหยอด Nilu, อะ you of all people will definitely be able. อ๋อเป็นจัดดอกไม้ด้วย Yeah. The Greater Lord brought forth Padisara's Thinking about the goddess of flowers, if my stage were anything like that. ไอ้ยะนิลูนี่แบบเป็นผู้ศรัทธาแห่งดอกไม้ Padisara's on the stage. มาก So, all of Lesser Lord Kusanali's followers will be there. ooh, Paimon thinks that's a great อ๋อเพราะว่าเราก็จะมาร่วมเทศกาลนี้สินะ Of course Paimon wants. So how about we all attend the Sub-Zerus festival together? เราต้องมาเข้าร่ว Let ม me ซับ show ซิลู you ด้วย which กัน stage decorations everyone at the Grand Bazaar. In that case, สรุปนิลูหรือนิโรแต่ผมได้ยินสระอูชัดมากเลยนะ น่าจะรูปะ Huh. Revamping the I don't know much about the Grand Bazaar. Oh, and the perfume sold. I mean. คือเอาจริงคุณเดย่านี่ก็ไม่ธรรมดานะแต่ว่าถ้าให้เทียบเนี่ยนิลูชนะนะฮะ Dancing as a ฉัน child, ก็เคยเต้นเหมือนกันด้วยคน I นี้ asked my grandmother why we เทพแห่ง performed the dance for the flower lesser lord when it มอบ was ระบำนี้ originally ให้แก่ done to honor ลูก the ค้าธรรมดา greater lord. My แต่ทำไมเราถึง grandmother ระบำให้ said the พฤกษา greater น้อย lord Rukkhadevata is a beloved. The อ๋อเพราะว่า Sub-Zerus festival has been losing. เราต้องเต้นให้พฤกษาน้อยเหมือนกันนี่ไงมีนายทุน คุณยายรู้ด้วยมีนายทุน whoa! What's with your? Did you know that the Sub-Zerus festival? สวินบุปผาฟาริสไอ้ฟาริสนี่ต้องเป็นตัวละครแน่เลยผมคิดว่านะอัศวินบุปผานี่แม่งเท่มากเลยนะ Things are really shaping up, and don't be fooled into thinking that Sumeru bad when it comes to musicians. ไอ้ยะนิโลอ๋อเพราะภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นอ่านนิโล Nilu, your outfit looks เนี่ยมันอ่านภาษาอังกฤษอ่านลูชัดมากเลย I thought I'd add a little extra. Wow. Did you? Sewing is a fundamental skill. วันนี้ตัดเย็บเอง Of course. The legends. อ๋อเมื่อกี้บอกว่าใส่เขาเพราะว่าตำนานเทพดอกไม้ใส่ก็เลยเอามาใส่ตาม คือนิลูนี่คือแบบเป็นตัวแทนเทพดอกไม้เลยอ่ะเอ้าแคทเธอรีนมาเที่ยวเมืองด้วยอะไรวะแคทเธอรีนมาเที่ยวด้วยนะครับอะไรวะเนี่ย Come to think of it, Paimon's only Okay, ever no, seen her Makwan. behind the counter at the Adventurers Guild. This is the first time we've ever เป็น seen ครั้ง her. แรกที่เห็นแคทเธอรีนเดินออกมา เฮ้ยแคทเธอรีน Oh, hey. น่ากว่า It's พวก the นี้เอง traveler and Whoa, break time Catherine sure sounds a lot less formal นี่ than คือแคทเธอรีนตอน usual. พักสินะ Paimon was still with. Sure. Standing แต่ behind ไม่เคยเห็น the เดินออก counter, มาจริงๆผมไม่เคยเห็นมีบทด้วย doing this, but take you two. Well, we enjoy traveling across. Yes, and you should keep searching. Sometimes คำตอบที่แท้จริงใช่ว่าจะอยู่สิ้นสุดเสมอไป necessarily at our intent. บางทีอาจจะอยู่ระหว่างเดินทางก็ได้ We heard คุณสตาร์ฟิตบอกว่ารอฉากนี้ pretty ไปถึง similar ฉากนี้เหรอ recently. ฉากแคทเธอรีนเนี่ยเหรอ No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere here. อ๋อบอกว่าชอบบรรยา If กาศ festivals bring happiness to everyone, then ถ้างานเท that's ศกาล where สามารถ the นำความ true สุขมาให้มนุษย์ value ได้ lies. คงจะเป็นความหมายในการดำรงอยู่ของมันละมั้ง Aw, โซใกล้ถึงเวลาต้องกลับไปแล้วล่ะ We'll see you next time at the Adventures. I'm sure you two will get along. มาล้ำลึกความหลังค่ะมันเป็นความหลังที่เล่นเควสนี้ไปแล้วใช่ไหม There's something really. Hey, traveler. Oh, hey, Dee. I've got something to tell ya. My lady knows Are you serious? it Hey, might not Deyaจะพาเราไป necessarily ไหน pan out, so don't get your. My lady is feeling a little. Sounds like a plan. อ๋อคุณหนูกับนิโรไปพักแล้วอะ Head over to the Citadel of Rexar and wait for Dia. ไปรอเดย่าที่หน้าป้อมปราการจัดไปครับมาดูซิวันนี้เราจะเล่นได้ถึงไหน ตอนแรกว่าจะนั่งเล่นหลังไมค์แล้วแต่รู้สึกว่าเล่นในไลฟ์ดีกว่าเพราะมันจะได้พูดไปเรื่อยๆเผื่อไปตัดคลิปทำนู่นทำนี่
Sorry, I'm late. ขอโทษที่มาช้า Took นะ some convincing for the master and mistress to believe that Miss Dunyarzad was only sitting in the port for a while because she was in a bad mood. น่าจะอีกชั่วโมงกว่าๆเลยเหรอโอ้ Anyway, I guess I should be thanking you. น่าจะทันไหม3 ทุ่มครึ่งก็ได้ทันไหม It's called being a... เมย่าเขินซะแล้ว Listen, I don't expect to be working for Miss Dunyarzad very long, but I hope to finish things on a เล่นใน positive ไลฟ์เดอ note โดย if เฉพาะสุด possible. ท้ายได้เล Let's ย cut the chit-chat and head into the Citadel. We'll see if the person... สวัสดีลาก่อยด้วยครับสวัสดีครับผมเควสกิจกรรมยังไม่ได้เล่นเลยครับโอ้เดี๋ยวอย่าบอกนะต้องโดนเควสกิจกรรมขัดก Hey, ฎ Chief. บทที่2ดีกว่านี้หลายเท่าตัวได้เดี๋ยวมาไลฟ์บทที่2ด้วย What are you doing here? I take it you all know each... รู้จักกัน No kidding. Brookshaw's อ่า gone ยัง over ไง to the มีคดีโจร Academia. กรรม The Grand Sage แกร recently นเซส ordered ผมขอให้เสริม Sumeru กำลังป้องกัน since you've already... Appreciate it, Chief. Seth? Just recently, the Academia lost... I suppose that... Let me fill you in. The Academia the Grand Sage took the whole matter very seriously. You two สิ่ง have ของ heard ที่ of หายไปอยู่ที่ Port Ormuz, Ormuz haven't you? The Academia's grip isn't long enough to reach all the way to... Apparently what was lost has a great deal to do. If you're อ๋อ interested, ที่ออนม maybe อ you สเนี่ย can มันอาจ head จะ to ได้ยิน Port อะไร Ormuz มากขึ้น and เกี่ยว ask กับเท around พ yourselves. If you... Are you serious, Chief? All the Academia's... It's... Count me out. I've got... And take it from me. If you two really do decide to visit Port Ormuz, you'd best watch your backs. Let's just say that the Eremites there aren't nearly as friendly as those here. There are even some extremists who go around shouting slogans like, Retake Sumeru for the Scarlet King. You bet they are. สกาเลตคิงเป็นเทพเก่าแห่งทะเล Not ทราย everyone's แน่ like เล you, ย Chief. Well, Traveler, that's about all ผ the มว่ามา information แน่ we ส have กา for เลต you. คิงเนี่ยต้องมาเป็นแบบบอสรายสัปดาห์อะไรแนวๆเนี่ย Since ใช่ไหม we've gathered all เหมื we อนแบบ could แอ for ส the ตา moment. ฮาอะไร Miss Dunyarzad is looking forward to seeing you both at the Sub-Zeru's Festival. Good. Then we'll see you both at... เจอกันที่งานเทศกาลขอบคุณที่บอกให้เราไปที่ท่าเรือนะ คุณเดย่าไปที่ท่าเรือออมอสไอ้ไม่ได้เปิดแมปไว้อ่ะโอ้โหสมจริงแล้วทีนี้สมจริงเลยสมจริงหมายถึงกูเดินไปเนี่ยแหละโอ้โหโอ้โหสมจริงมากทีนี้บินไปจริงๆเลยเอานักเดินทางบินไปเลยค่อยๆบินไปนะฮะ อ๋อขับเรือไปก็ได้นี่หว่าขับเรือไปดีกว่าเนี่ยมีท่าเรือตรงนี้พอดีเลยเดี๋ยวขอเป็นเวลากลางวันก่อนได้ไหมไม่ชอบเลยมันมืดๆเนี่ยสว่างๆนะฟ้าสว่างแล้วไปนั่งเรือไปท่าเรือกันเถอะทุกคนเลยเฮียนี่เป็นไงเข้าบรรยากาศที่สุดโอ้โหนั่งเรือมาเมืองท่าเฮ้ยมีนี่อยู่กลางน้ำด้วยเก็บเลยแล้วกันนะถึงแล้วนะครับท่าเรือ Come and have a good look. You Believe me, I'm not making this up. Wow! ท่าเรือพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในซูเมรุเฮ้ยมีสมาชิกใหม่ด้วย So we can ขอบ start คุณ looking ครับ for คุณ them. อูบาชิรินะฮะสุดยอดไม่ได้คิดว่าจะมีสมาชิกมาเลยขอบคุณมากนะครับ We know that whatever the... I might doesn't get it. Well, given all the... ไหน
มีของไหนหายไปพูดคุยกับคนค้าขาย Welcome. Hi there. We มีนักเรียนมาบ้างไหม Especially many people often talk สมัคร about มาดูเรีแอคชั่นผมนี้โดยเฉพาะเลยขอบคุณมากนะครับ Sure. เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้คุณบูบาชิริดูนะ You see over there? Those are students from the academy. They've been looking worried and miserable. If you ask me, the those เฮ้ยนักเรียนคุยกันอยู่อ่ะอ๋อคือมันมีพวกเหมือนคนทั่วไปกับพวกนักเรียนเนอะพวกนักเรียนคือแบบเหมือนอนาคตไปเป็นนักปราชญ์ Tried asking. There's been a lot of fighting between the different Aramite factions in Port Ormos. ช่วงนี้ We ที่ choose ผ่าน to เรียน move มี on การ our ต่อสู้ own, กัน but อย่า it งรุ would นแร be งระหว่าง wise กลุ่ to มเอ steer โรไม clear of them. Especially the group that's constantly shouting some stuff about the โดยเฉพาะกลุ่ม Scarlet ที่เรา King จะ and พูดติด some ปากว่า Scarlet resurrection. King I've even heard that the Citadel of Regzar is พ starting ว to กเขา get fed ชื่อ up. ว่าไออะไรสักอย่าง What was that group called again? Ein something? They're called Ein Ein some- El Akhmar. ไออาร์ Today, I heard that the ใน thing เมื่อคน we're กลุ่มนี้ after มีข้อมูลสิ่งข might อง be ที่เรา in กำ the. ลัง Wait, ตามหา come อยู่ again? Don't you see? Many of the they're usually pretty wary of Okay. outsiders, but not. I've heard that Ein El Hakmar likes to set up shop ใช้ at the เงิน Jafar 500,000 โด Tavern. ลาร์เพื่อซื้อข้อมูลสิ่งของ Wait, จาก did พ you วกเขา say ได้ 500,000? เดือดจัด I wouldn't worry too much. Our field of research is very โอ้ niche. ไอพวกนักเรียนพวก Who นี้ else มา could ซื้องาน possibly วิ be จัย after ให้ that kind of ให้จบ shady knowledge? แบบ I ซื้อ bet ที it's สิทธิ์อย่างเงี้ยเหรอ practically worth. Well, I guess that makes sense. Then the only thing left. Whoa! Did you hear that? A niche ซื้อ field ความ of รู้ research? So, what's our plan? Wait, didn't you hear what they just said? Oh, เอ้ย500,000น่ะมีอยู่แล้วชิวๆประมาณ40เลซินใช่ป่าววะประมาณ80เลซินก็น่าจะได้แล้ว500,000เนี่ยไปลุย500,000แล้วยอมจ่ายเดี๋ยวนะนี่ถูกทางไหมเนี่ยทำไมมันดูตันอ๋อถูกว่ะโอ้เมืองนี้แบบเดินไม่ดีหลงแน่นอนนะฮะแต่เหมือนเราจะเดินถูกอยู่ Port Ormos is pretty great. There's so many มีของที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเยอะเลย Sumeru's largest commercial port. All thanks to your artistic. อะไร When I finish the ต้นแบบ prototype, อารานารา well, อ๋ออารานาราคือไอ้นี่เหรอ ไอ้กระหล่ำปี Compared to everyone else, they seem really down in the dumps. Let's go find out what's ใช่ going ไหม on. เมื่อกี้มันดูแบบทางมันงงๆมากเลยในเมือง Hey there, Paimon's name is. Oh, I noticed you two a moment ago. Welcome to a. What's Hara crap. bothering it? Prototype ร้านของ R&R. เล่น Oh no! Not the first. So, what a So for context, for the store's อารานารา 20th เป็นผู้ anniversary, ที่อยู่ใน this is ป่า a prototype. When we put it คือ out พวกกระห there. ล่ำปี They thought it looked like a mush. No, worse than that actually. เดี๋ยวนะนี่มันใช่เควสที่เราทำอยู่ป่ะเนี่ยทำไมมันดูนอกเรื่องอะ This is not an R. I've read Uncle Tanja's R&R and the. Twice Uncle นั่นไง Thunder เควสกิจ said กรรม this ว่าแล้ว morning makes me ว่าแล้วว่าโดนขัด Kasid and Alia didn't look. It doesn't look too happy. So it's ไอ้ kind รู of ปปั้นนี่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่กระหล่ำปีเนี่ย Yeah. So I would totally. Oh, well, that took a sudden turn for the worse. We asked the children for their ถาม opinion. คุณเห็นคนนี้เด็กแล้วล่ะ How did it go? Oh, this is such a shame. Oh, the kids kept mentioning. Uncle Kun Lu Tanker Tanjaเป็น is a ใคร fake. He wrote quite a few นักเขียนนิ stories, but ทานที่ around มี a ชื่อ year เสีย or งใน so ท่าเรือ ago, he suddenly had ดี a ๆก็มีแรง eureka บันดาลใจ moment or ขึ้น something. มาราวกับน้ำพุ That's right. We asked Tanja forgot. We were running out of time, as you can ลุ see. งเทนเกอร์หายไป Hey, since you're the famous, he doesn't. Please. They seem pretty desperate. Yay! เดี๋ยวนะ อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมไม้แกะสลักอันนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปพัฒนาการต่อดิ ไปพัฒนาการต่อโดดลงไปเลยไปอยู่แถวนี้แหละ ชอบมากเลยเอาทัมเบอร์เลอร์มาเล่นเนี่ยสมจริงมาก This is the place we heard those students talking about. Let's find a seat somewhere and see if we can.
Oh, you've arrived. ทั้งสองคนมาแล้วเหรอลงเร็วเข้า So, they think that they can go toe-to-toe with the เฮ้ยเรามา boss? นั่งแอบฟังนี่หว่า Once we reclaim the power of the Scarlet King, they'll be the first that the boss punishes. They're nothing to be afraid of. อย่าง The main rival แม่ง now มานั่ง is the คุยแผนการ Caracal ร้ายกัน Battalion. กลางร้านอาหารใน We've เมือง also- How can the Caracal Battalion compete with เฮ้ย the แต่ boss when NPC they're หน้า nothing ตา but a ดี bunch แหละ of money-grubbing opportunists out NPC for... หน้าตาดีแหละ Yeah, with bosses. All these guys talk. Greater Lord Ruka Devata. That traitor and her followers must โอ้ not be คน spared. เชี่ย The ไอ้ day แก๊ง will ที่ come มัน when the กล่าว Scarlet หา King ว่าลูกขาเท exacts วดาเป็นท vengeance ร on ยศเนี่ยนะ Sumeru, and all of them shall be โอ้โห punished. โหดจัด Yeah, จริง Paimon was สอบถามข่าวจากคนจากกลุ่มโอ้โหมึงถามเขาตรงๆเลยเหรอสมาชิกเอียนฮาม่า Huh? Who are you? What do you want? A traveler? now's probably not the time to talk about that. Didn't the student say? ผมใหม่เยอะมากจริง Student? Huh. What's a student from Sumeru City doing in Port Ormos? ยังไง Ah, well, if it's info you want, you've come to the right มันพอ place. ไหมโอ้เหลือ The เฟือเงิน question นะ is, can you afford it? เอาไปเลย 500,000 Here, this is the เอาเงิน merchant's ไปเลย address. 500,000 เอาไป Whatever เล you're ย looking for, you'll find it there. เดี๋ยวผมจะเช็คกระเป๋าว่าแม่ง What เสีย are you จริง waiting เปล่า for? Oh, that's right. We heard you mention the Scarlet King just now. Fine. จะมา Since ให้ you've ไปเซ็น already กัน handed over the แกบอก Mora, ว่าได้จ่ายเงินไม่เห็นก่อน as you can see, ถ้าเกิด members of เดี๋ยว Aina นะ Akhmar are ถ้าเกิดเลือกจ่าย devoted to 50 จะเป็นยังไงวะ Scarlet เมื่อกี้ King. Years ago, the Scarlet King จริง founded เหมือน the มัน great พูด desert เรื่องแบบก nation บฏอ่ะ of ก่อ Homeland. การร้ายคุยกัน It กลา was ง an ร้านอาหาร advanced เถื่อนจริง civilization, far beyond anything we see. The Scarlet King was the rightful god of wisdom. But he was Greater Lord Ruka Devata, โอ้ yes. ลูกค้าเทวดาทำนายทำของเขาเหรอ Furthermore, she conspired with the Academy. โอ้ But the storm mark, my Alex, words, you're our doing god. shit now. If what I'm Ay, saying makes you shiver with fear, it might not be too late for you to Ay, become a เปลี่ยน believer ไหม in เรา the เปลี่ยนด้วยไหม Scarlet เรา King. มาสกาเลตคิงด้วยได้ไหม I don't have anything to say to you academia people about that. I think this conversation has... Not just yet. This man is a ให้ทำมาคุณหำมาเฮ้ย You again? ไอ้เจ้าบ้าของสถาบัน Yes, it's me again. ไอ้ยา I ส already วัสดี warned ครับ you คุณ that ห if ล่ you อ weren't willing to sit and discuss things with ถ้าพว me, กแกไม่ยอมนั่ง I'd คุย take กัน measures ดี to ๆ make จะทำอะไร things ที่ทำให้กัน uncomfortable. Listen to me. That address he gave you is fake. ที่อยู่ให้เขาเธอของปลอม เอ้าไอ้ห่ากูจ่ายเงิน 500,000 ไปกูได้ของปลอมมาเนี่ยนะ This group has been boasting all around that they can provide information on a certain item as a means of คุณอาหาย luring ถ people into their territory. ำสวัสดีคุณอาหายถำคุณอาหายถำของฉัน Once you show up, they keep up the act and... Hey! Shut it all, Hatham! What are you playing at? I told you the other day. ต้องการ I เจร wish จา to กับหัว discuss หน้า my พวก terms แก with... Ha! The boss... Yes, and ใคร in เป็น no หัวหน้าของ uncertain... แกงนี่วะ I'm warning you. Don't push it. If you're suggesting that we escalate this from a verbal exchange to a physical one, if, on the other hand, I will jeopardize the Eremites' reputation, I am quite confident that if I began to... Also, a word of แก advice. ควรบอกหัวหน้าแก I suggest you tell your boss exactly what happened here today. What did you... Consider this. Have I ever failed to follow through on my word in the past? ฉันเคยล้มเหลวสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ด้วยเหรอ This guy is really out of his โอ้ mind. คุณอาหายถำนี่ไม่ธรรมดาว่ะ Okay, then. If you really have a death wish, let's meet a week from today. The pier in front of the Faros Lighthouse, 4 o'clock in the afternoon. นัดต่อยกันด้วย Don't expect us to... นัดต่อยกันที่ท่าเรือหน้าประภาคาร Not so Yeah. fast. First, you I'm gonna return the have to 500,000 more to them. เดี๋ยวนะสรุปถ้าเรากดให้ 50 อ่ะ มันจะเป็นยังไงวะ มันจะเป็นอย่างนี้ปะ Please, I beg you, don't provoke them. We can't afford any trouble with this crowd. เอ้า They ไอ้ haven't เจ้า even ของ paid ร้า for น their food yet. ไอ้เจ้าของร้านโกรธอีกบอกว่าเราทำให้เขาเสียลูกค้า Mr. Iman, there appears to be... Someone who chooses to do business with a group like that really can't afford to get so เฮียอาหายถำมึง frustrated อย่างโห someone ด confronts them about it. Consider the meal compensation for our ไอ้เหี้ย silence. ค่ามือเดี๋ยวเป็น I'd ค่า say ปิดปาก you're getting ของ an เรา excellent deal. Oh. Did you see that? He not only got us plus, he seems to know. โหคุณอาหายถำโหดจริง Yeah, wait, after him. เงินผมยังอยู่ครบปะเนี่ย เงินเรายังอยู่วะเราไม่เสียว่ะโอ้โหเมื่อกี้กดจ่ายไป 500,000 แล้วนะ
พี่คนนี้โหดมากอาหายถำเนี่ยผมชอบมากโอ้โหดุมากผ้าคลุมอย่างเท่ What do you want? โอ้นี่โชว์วิชั่นด้วยวิชั่นท่านไหม No need for thanks. My goal was to get to them, and you two gave me just the opportunity I needed. Where even? Oh, I advise you to keep your distance from them, since they weren't. All right. Goodbye. Okay, goodbye. เดี๋ยวก่อนมีหนึ่งคำถามที่อยากถามเธอผมเห็นคอมเมนต์ในกลุ่มที่บอกว่าเนี่ยแปลว่าเธอเนี่ยมันแปลกๆอันนี้แปลกจริงเพราะว่าอาหายถำเนี่ยไม่ใช่คนที่ควรจะเรียกว่าเธอเลยแบบไม่ใช่เธอแน่ๆสรรพนามเรียกคนเท่ขนาดเนี้ย Who exactly are you two? แต่ไอเนี่ยเรียกเราว่าเธอได้ About that, a student. Right. Look, you should know that those thugs conducting business with you had nothing to do with your lie. ความจริงฉันก็มีฝีมือพอตัว He doesn't even have a vision. Maybe not, but he can still use elemental energy. ใช้พลังธาตุได้นะ There's no doubt the high-headed thugs are definitely gonna bring ใช่ผมก็ต้องเรียกคุณน่ะแบบคุณสุดหล่อ Even if you don't หู go ฟังซ้อน alone. หูฟังตกลงใช่ไหมข้อเสนอนี้อ้าว I accept. ยอมรับเฉ We'll ย reconvene at the appointed time. So You were willing to part with 500,000 more ไม่รู้จัก for กันทั้งสิ่ง something ของ and you แต่ didn't แล้วยัง even ยอม know จ่าย what ทั้ง it 500,000 Okay. Look, if you've been making inquiries, we know it's connected to the academia somehow, and that not only do the Eremites you know almost everything there is to know, but you're unable to compile this เรารู้ information เกือบหมด because ทุก you've อย่างแต่ never เราไม่ seen เคย the เห็นของ object จริง before. ก็เลยปฏิบัติต่อไม่ได้ This is what you've been looking for. ให้เราดูอย่างนี้เหรอนี่คือสิ่งของที่พวกเธอกำลังตามหาอะไรอะคืออะไร This is a knowledge capsule. ผลึกความรู้ To put it simply, it's a vessel that can store a fixed quantity. Anyone who links it to their เชื่อ personal มต่อมัน Akasha กับอาคาชา terminal เทอร์มินอลจะ instantly เข้าถึง becomes เนื้อหา privy จาก to ไม่ its ได้ contents. โคตรเท่อะเจ๋งว่ะ Unlike the Akasha, which จะ heavily มอบเนื้อหา regulates who กับเธอ can โดยมีเงื่อน access ไข what information, แตกต่างจากอาคาชา knowledge โอ้ capsules can further contents without any requisites. เจ๋งว่ะคอนเซปต์ดีจัด That's a mix. It's essentially a convenient and เหมือน harmless ซีดีอะ vestibule for ซีดีเถื่อน knowledge. Unfortunately, ซีดีเถื่อน it's ซี a ดีเถื่อน legal ไงแผ่น Sumeru ผี private เชื่อเมื่อกี้คือแผ่นผี is a means for scholars to transfer knowledge gained from Irminsul into the Akasha, and are intended to be destroyed immediately after use. มันโหลดบิตทอร์เรนต์มาไพเรตเบย์อะเมื่อกี้เอาไม่ทันมีคนไม่รู้จักบิตทอร์เรนต์เนี่ย But despite strict regulations, some of these knowledge over the past century, a wide variety of canned knowledge has been leaked from the academia. มันลีกอะข้อมูลหลุด Port Ormos, เป็นแผ่น the ผี valuable ones are meanwhile, those which the Eremites deem to be ส useless วัส to ดีครับ them, คุณมายุสวัสดีครับผม prove useful to the common citizens and hapless academia students. Well, I think that about sums it เล่า up. มาเยอะแล้วเนี่ยคุณอาหายทำเนี่ย Oh. โฟแชร์อะไรอย่างนั้นน่ะ With our current arrangement, you're still เอาว่ะยังคุยกันต่อยังคุยกับคุณทำไม่จบแต่ BGM เทพจริงแบบเพลงนี่ Let's เพลิน continue มาก our conversation here. If you wish to learn ถ้าเธอ more ต้องการ about the ข้อมูล knowledge จากผลึก capsule ความ that the รู้ของสถา academia บันแล้ว lost, ก็ต้องช่ then วย you ฉัน must ทำเรื่อง help. นี้ I สำ need เร็จ you to find someone named Dory, a ไป traveling ตามหา merchant. โดรีอ้าวโดรีนี่มันตัว Unlike ที่ the กำลังจะ peddlers มา who ใน hawk ตู้หน้าเนี่ย inferior knowledge capsule, she's guarded against people from the academia. I think she blacklisted me. I met with her informant, but it's become one of Dory's customers and จะเป็นลูกค้าของโดรีได้ความ until วาง you ใจให้ได้ complete this task. ไม่มีสิทธิ์ทางจะทำให้สำ You เร็จ two are outlanders อา who หาย haven't ทำมัน been here ทำ for ตัวเหมือน long, FBI so เลย Dory should view you as safe client. Beyond the password, though, I have no way of knowing. This is kind of เอาละให้เราไปเป็นสายสื The บโด true รี challenge begins after you meet her. She has a ตรงนี้มี keen สารพัด nose เสีย for บไว more เล่ม and เงิน a สุด shrewd eye for ๆ wares, มีสายตา and เฉียบ she ในการดูสิน I'll ค้า prepare some funds for you. But we only just saw an That's true. Have you two heard of elemental sight? โอ้ฉันทำได้ That's a surprise. จะเจอแม่ค้าสุดน่ารักแล้ว Here are two knowledge like that. capsules. Tell me, can you detect any difference in their quality? ไหนดูซิเราจะแยกความแตกต่างได้ไหม they Try inspecting them withโอ้อันนี้ดีกว่า How'd it go? Did you see anything?
Rumor has it that higher quality knowledge capsules generally appear. That's because knowledge originates from แต่ว่าแบบ dinosaur, กล้าม the กล้าม root ไหล of dendro กล้าม power ไหล itself. ไอ The more powerful the knowledge, the richer it is in dendro energy. คือกล้ามไหลพี่ถำนี่เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยพี่ถำเนี่ย However, some canned knowledge with a high concentration of elemental energy is of little use in using elemental sight as mere. That sounds pretty impressive. Here's a sheet with the informant's location and contact password. And here's the moral for ให้ทันทีอยู่ purchasing ให้เงิน them. ทุน Don't ด้วย be cheap. คุณอา You'll หาร need to ถำนี่ให้ spend เรา to ทุกอย่า catch ง stories up. Oh, and be sure to exercise. Matra? เจ้าหน้าที่มาตรา They belong to the เป็นตำรวจ academia's สินะ regulatory body. The เจ้าหน้าที่มาตรา mantra เป็น are ตำรว razor จ sharp. You're in for nothing good if they lock their sights onto you. ฉันยอมรับความเสี่ยง Okay, ครั้งนี้ then we have a deal. เอาเว้ยมีแบบเจรจาธุรกิจลับมันละทำไมเรียกพี่แต้มอ่ะทำไมถึงเรียกพี่แต้มมันพี่ถำไม่ใช่เหรอผมเรียกพี่ถำได้ไหมหรือผมต้องเรียกพี่แต้ม Hello. What are you two looking to buy? ใครเป็นคนเรียกพี่แต้มเนี่ย Wait, are you sure you're remembering that right? จำผิดกูไม่ได้อ่านกด Think it was หมด that on the paper. What a unique palette. We Following the paper got us past the first. Ronak. แต่ผมว่ายังไงพี่ These two ถำก็โดน want to เนิร์ฟ buy แขนแน่นอน unripe horror fruit. Got it. You too. Please follow me. โอ้ต้องใช้รหัสลับถึงจะเข้าไปหาโดริได้ You two have a fascinating fashion sense. We haven't seen a โดริ customer นี่แบบ wearing เป็น a ตัวสี Sumeru ดาวที่ไม่ธรรมดาเลย quite some time. Hold on. Let me think. Sumeru Rose means comet. ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเสียงญี่ปุ่นดูนะไม่เอาเสียงอังกฤษก่อนนะ No, look again. We're ผม obviously จำมาจาก wearing เจ้ปลาทอง lightning flowers. อ๋อคุณเจ้เขาพูดว่าพี่แต้มใช่ไหม Apologize. งั้นเราพี่แต้มด้วยก็ได้จะได้เข้าใจตรงกัน That pop quiz sure was scary. The warehouse is up ahead. Please follow me. โอ้ยเดินช้าจริงๆเลยนี่นะเดินช้าเดินช้าชิบแป้งเลยอ๋อนี่ถึงแล้วเหรอเนี่ย Before I retrieve your products, I ก่อน need จะ to รับสินค้าต้องมีอะไรบางอย่าง Please ก่อน forgive me, but we may not have sufficient วันนี้ไม่ได้ stock มี for สิน you ค้าเยอะ today. อย่างที่ท่าน Earlier, many of สอง our ท่านคาด horror ไว้ fruits were taken by mice. Hold on. That's not right. Take. ความน่าเชื่อถือล I'm ดลง sorry. He's cautious of us. Let's take a closer look at the paper. อ๋อนี่เราต้องดูรหัสลับในกระดาษก่อนด้วยเนอะเดี๋ยวนะเจ๋งวะอะไรวะหนูเท่ากับลูกค้าของทุกหนูเอาไปเท่ากับของขายไปแล้วอย่างวะ Before I retrieve your products, please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Hana Earlier, fruit many of tubes. our horror fruits were taken ซื้อ by ไปแล้ว mice. ต้องดีใจ Thanks. If better good, you look like you have some skill. Why don't I pick out some fruits that'll make you dizzy? Yep, that's the right answer. But eating horror fruit that makes it. Would you like your horror fruits to be packaged in the Sumeru city or Port แบบ Ormo ซูเมรุหรือ style? แบบออนมอส I'm guessing that you're going for a more... Wait a sec. Sumeru city style means we're only buying a few things. It won't อ๋อนั่นหมายความว่านิดหน่อยเหรอ He's cautious of us. เอ้า Let's take a closer อ่าน look. ไม่ละเอียด เราต้องซื้อเยอะๆด้วยเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหคุณตอบผิดเฉย Please forgive me, but we may not have เดี๋ยวนะ sufficient ต้องตอบ stock อะไร for บ้าง you นะ today. Earlier, many of our ต้อง horror หนูเอา fruits ไป were แล้ว taken ต้อง by ดี mice. ใจ Thanks. You look like you have some skill. อันนี้คือ Why เป็น don't แบ I บ pick out some fruits พัซ that'll เซิล make you แบบบังคับ dizzy? เล่น Yep, that's the right answer. But eating horror fruit. Would you like your horror fruits to be packaged in the Sumeru city or Port Ormo style? ต้องเป็นออมอสใช่ไหม Wow, you two sure are generous customers. We'll be sure to package your product. เต็มแล้ว Everything has been confirmed. Miss Dory is waiting for you up at... เจ้าหน้าที่มาตรามาอีกอะไรวะเนี่ย What? The matcha? Where? Oh, Hatham said we're done for if they catch us. We gotta get out of here.
เอาไอ้ด้านแม่งวิ่งหนีไปแล้วอีหยังวะเนี่ย We don't know this area, so let's follow that informant. เอ้ยเชี่ยมันวิ่งไปไกลจัดโอ้โหอะไรวะเนี่ยเจ้าหน้าที่มาตราอยู่ไหนอะ He ran that way. เอาไปทางไหนอะเฮ้ยบอกทางกูด้วยขึ้นไปอีกเหรอโอ้โหทางงงจัดเลย Look, he's over there. อ้าวยังไม่จบอีกนั่นดิเมื่อกี้บอกว่าเดินช้ารอบนี้แม่งวิ่งติดสปีดไปแล้วเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยเปิดวาร์ปก่อนไปตามไปโอ้โหวิ่งเร็วมากโอ้มันเป็นนี่หว่ามันเป็นศูนย์ปะมันจงใจให้เราวิ่งตามมาปะ Hey, if you're hiding from the Rishbaland tiger, come this way. ถ้าหลบสมิงคราวยาวมาทางนี้ Oh, that voice came from behind the. Here, over here. You can stop running now. เฮ้ยโดริมาแล้วโอ้โหน่ารักหนู So น้อ you ย were the one who was calling out to us just now. But are we definitely gonna be safe here? หนูน้อยโดริ These two good customers wish to buy some horror fruit, Miss Dory. And if there's nothing else... พาลูกค้ามาส่งให้แล้ว Good. นั่นไงเป็นแผนมันจริงด้วยให้เราวิ่งตามมา You're Dory? I'm ฉันนึ unsure กว่าเธอ that จะ you เป็นนายหญิง would ที่ go น่ากลัว that มาก way. ๆซะอีก What are you trying to say, Princess Pea-Brain? I can be scary enough when I need to be, believe you เรีย me. กไพวอนว่า If you don't ส watch เป what ก you เตอร์หัวบื้อ say, then you can forget about doing any business. But it seems you two have actually done pretty well so far. Not only did you manage to find the นอก informant, จากจะหาสายข่าวเจอระดับพลังค่อนข้างสูง น่าจะเคยลักเล็กขโมยน้อยมาบ้างสินะ Paimon's not ช sure ม if เปล่า that's ชม supposed อ to ยู่ be เปล่า a comment. I can't risk doing business with people who start huffing and puffing after just a few paces. No matter โอ้ how มัน much จะวัดว่า money วิ่ง you หนีเร็ว have. แค่ไหนถึง So ใช้ that's ยุทธการ why เมื่อ I กี้ prefer. It's your first time here, but don't worry. I will, as long as you have lots of round, shiny Mora, then we're all good. Ah, yes, of ไหนขอดูสินค้าหน่อย She has a trove of canned knowledge. โอ้เยอะมาก She โอ้ยดอลลี่นี่แม่งขายของผิดกฎหมายนี่หว่า this. จริงว่ะ What kind of products do you seek? Take this one, for example. An analysis of the sociological ideology and โอ้ dialectics โห of the มี village. ไอ้นี่ด้วยผลึกภาษาฮิลิเชลด้วย เอาไปให้คนเอาไปให้น้องที่มอนแซดได้ไหมเนี่ย The architectural styles and construction methods up to that in the รู early ปแบบสถาปัตยกรรมและวิธี Ottoman การก่อสร้างของแต่ละประเทศ With อะไรวะ this เนี่ย one, you can become an expert in historic. Ooh, now this. 2 million more. 2 ล้านโมลาเชี่ยเถื่อนจัด You are free to pick whatever you're. Alright, let's try the method that Al-Haytham mentioned. เสียง JP คือปั่นมากใช่ไหมไอ้ยะโอ้โหดีทุกอันเลยอ่ะอันนี้ดีสุดฉันเอาวันนี้ไอ้ยะก็อันนี้ด้วยแม่ค้าของเถื่อน We'll take these, please and thank you. My oh my, you are blessed. Listen, I have a special offer for ตอนนี้ you ขอแค่พวกคุณจะ two. You spend just เป็นแม่ค้าของ 100,000 เถื่อน more. แถมหัวหมออีกต่างหาก Say what now? Hey, did you hear that? Spend another โดนโปรโมชั่นล่อซื้อ capsule worth a whole million. อย่าไปติดกับคนค้าขายสิ All the canned knowledge we just bought. Think about it. We've gone to เอ้ย all ซื้อ this เพิ่ม region เลย with เงิน the มี least ตั้งเยอะ bit แยะ curious about how ไป this ฟาร์ม whole หา canned ก็ได้ knowledge thing works. We're talking instant knowledge here. Don't you want to try it yourself? ไม่กูจะลองจะใส่หัวทำไมอีทาวเวลเลอร์โอ้โหฟังไพมอนแล้วอยากจะซื้อเลยเนี่ยโอ้โหแม่งไม่โลเพเลย Come on, ถ้าให้เลือกนะผมกดซื้อแล้วเนี่ย still have around 100,000 of Al-Haytham's จ่าย Mora. So let's put it to good use by finding something อ้าว useful. ไพมอนแม่งบอกแทนกูไปแล้ว Then please. ดีมากไพมอนทำดีมาก Hold on a second. Oh, but my dear customer, the knowledge capsule's อ๋อ over อีกกอง here. นึงมีมูลค่า1 ล้านโม Paimon รา has a bad feeling about this. ไหนดูซิดู Let's ซิ use elemental sight again to check. ต้องห่วยทุกอันแน่เลยไอ้กองขวาเนี่ยให้ห่วยทุกอันจริงด้วยไม่เรืองแสงสัก What อัน did he see? So they're all worth about the same amount?
กุมหัวเลย The more has already been spent, so let's at least try to find something useful. ชอบมากเลยอ่ะชอบคอนเซปต์ไอ้ผลึกความรู้นี่มากเลย Paimon, take a look here. เจ๋ง An มากเลยอ่ะ introduction. Not sure we'd ever find volumes 1 through 7, but at least this no. Dory, we'll take this one. All right, very good. Then our dealings with Dory went smoothly enough. Let's head to Wakala Funduk and meet up with Alhaitham. Hopefully now he'll finally tell us about what the academia. เฮ้ยเราได้ผลึกความรู้จริงๆมาด้วยเหรออ๋อเป็นคีย์ไอเทมแบบนี้เหรอทักษะการต่อสู้ด้วยดาบเฮ้ยผมว่าแม่งเดี๋ยวไม่ต้องมีในสตอรี่แน่เลยว่ะถ้าสมมติมันมีคัตซีนแบบเราใช้ผลึกความรู้แล้วอยู่ดีแล้วก็แบบเทพแห่งดาบแล้วก็ชนะบอสอะไรเงี้ยเทพเลยนะสุดเลยนะกูจะลงเอาพากูขึ้นมาใหม่เอาโดดลงไปก็ได้ลงลิฟต์นะ Time to go. เฮ้ยพี่แต้มพี่แต้มเราซื้อของใช้เงินทุนหมดแล้ว There's so many people from the academia here. Why would you pick this place as our meetup spot? Well, Wakala Funduk is under the เป็นองค์กร academia's อยู่ภายใต้การเมืองของส control. ถา So บัน naturally, the academia. You're a pretty daring guy. Relax. No one here is interested. Okay, we did what you asked. So, can you tell us about the นะมา knowledge capsule? ทำงานเสร็จแล้วยังไง I have to ask. Why are you มัน two ต้อง so ตามหาของสิ่ง intent นั้น on ด้วย tracking it down? You don't have to. Yeah, he just wants to meet the อยาก goddess เข้า that พบ when เท we พแค่ heard นั้ that นเอง the academia had In that case, you're a short while ago. The academia lost a knowledge capsule in the ไม่นานมา desert. นี้ทางสถาบันได้ทำผลึกความรู้หนึ่งหายไปในทะเลทรายผลึกความรู้แห่งทวยเทพไอ้ยะ Wow, there's really such a thing as that? ถ้าหามันเจอจะรู้วิธีเข้าขอพบเทพด้วย I highly doubt it has any mystical properties, but it doesn't. อ่ะอยู่ที่นี่แหละอย่าง That's what we need to find out next. โอ้คุณแต้มก็หาอยู่เหมือน I กัน won't deny that. As you know, the Eremites in Port Ormos, ทุกคนหา several นี่อยู่ brigades have been my personal finances and connections. I agreed to forego ownership of the divine knowledge cap. However, they adamantly believe that the divine ไอ้ knowledge ยามี capsule. ผลึกความรู้แบบสุดเทพที่แบบ Yes. ทุกคนหา I อยู่ know Akhmar isn't exactly wealthy, but its members are determined to. So, I've been sabotaging their business to แล้ว force ทำไม them พี่ into แต้มนี่ negotiating with พี่ me. แต้มนี่อยู่ฝ่ายไหนวะพี่แต้มอยู่ฝ่ายสถาบันหรืออยู่ฝ่าย The divine knowledge capsule should be up for a secret auction within the next few days. To ensure the capsule's security and to evade the Matra's notice, the winning unless I know whose hands the divine knowledge capsule ends up in, Dory is the most reliable source of โดริ information. เป็นหน But ทาง that ที่จะได้รับ avenue ข่าว was กรองที่น่าเชื่อ previously ถื closed อ to me. ที่สุด In other words, you wanted us to perform. Yes, you can say that. The day after tomorrow, go back to Dory and try to purchase. If I get the opportunity to study the divine ให้เรา knowledge คอยไป capsule, ถามว่า I โด will ริได้ relay ข่าว my อันนี้มาห findings รือยัง to you. Will that suffice as compensation? ไอ้ยะ Okay. Alhaitham, You two doing so right under the academia's no. โอ้แล้วมันจะสอนวิธีใช้ผลึกแห่งความรู้ด้วยเหรอไปที่ชานเมืองไปไกลจังนะเดินไปนานเนี่ยโอ้โหไม่มีจุดวาร์ปใกล้ๆเลยตรงนั้นไปโดดไปเลยอู้ Follow the wind. เนื้อเรื่องยังไม่ได้บอกแต่อารมณ์รู้สึกเหมือนหน่วยลับใช่เหมือนพวก FBI อ่ะใช่ไหมแต่มันเป็นคาแรคเตอร์ที่เท่นะเหมือนกับแบบพวกหน่วยลับจริงๆอ่ะเท่ดี All right, this place will. มาไหนดูซิใช้ยังไง Sword fighting techniques 8. really? Ah, yeah, what a great buy! If you want to determine the efficacy of this capsule, I can evaluate your combat ability. However, effects will likely be minimal. We can conduct a controlled experiment where you fight. While you fight, we can use there may be variances in your physical strength between the two tests, as well as a disparity in your opponent's ability. Wow, Alhaitham, you must เธอคง be จะเป็น one of คนประ those เภทที่ guys ผม at ก็ the เรียนดีมากใช่ไหม academia who, Paimon's curious about something though.
You definitely weren't one of those students แต่ทำไมต้องเสียอันตรายด้วยล่ะคุณถาม When you are unable to understand a researcher's actions, most cases เคยไม่ can เข้า be ใจการก attributed ระ to ทำของนักวิชา curiosity. การสามารถจะเอาความสงสัยมาใช้อ Is ธิบาย but one. ดูเหมือนเธอทั้งลิงเนี่ยกระโดดถาม All right, let's begin the test. อ้าวคุณแต่มึงไม่ตอบเราอะให้เราไปทำอะไรเนี่ยอ๋อสู้กันนี่เหรอ The wind knows me. Fuse is lit. ให้เราสู้กับเห็ดฆ่าเห็ดเสร็จก็คุยต่อ All right. A link. The next step is to hold it in your hand. I'll help you. นี่คือได้แล้วเหรออ๋อนี่ไงให้เราใช้แล้วนี่โอ้นึกว่าจะอยู่นานโถโอ้ใช้ไปแล้วอะช่วงนาทีนั้นได้เห็นร่างเงาผู้คนมากมายต่อสู้กันด้วยดาบและช่วงนี้ตมาภาพนั้นก็ได้จมลงสู่ห้วงความจำของฉันไอ้ยายโคตรดีอ่ะอยากได้บ้างอ่ะอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะดาวน์โหลดข้อมูลความรู้เข้าหัวเท่มากอ่ะเท่มาก Hey, how are you feeling? สิ่งที่อยู่ในผลิตภัณฑ์การความทรงจำ That it worked? All right. Time for round 2. โอ้อย่างเท่อะความรู้อัดขวดอ่ะดีมากเลยนะก็ยิงชุดเดียวเหมือนเดิมเนี่ยฮะ Now, I'll start. กำลังบันทึกข้อมูล Oh, Hatham has. Well, ไงบ้าง the knowledge capsule you purchasedส่วน did ช่วย improve his combat เพิ่มขึ้น capability. 0.073% Wait, how much? 0.073% Dory's such a jerk. She totally scammed us. โดริโดนเราจริงด้วย Of course, this could be because he is so powerful that the capsule's contents were unable to produce. At the very least, this test allowed me to gain more insight into you two. I'm heading back to Akela Funduk. รอตอนเช้าคงอีก2 วันพรุ่งนี้อีกวันมะรืนโอเคโอ้ใกล้ความจริงขึ้นบ้างไหมเนี่ยหมุนนานเลยเหมือนคลิปกระลอกท็อปสันขี้ใหญ่ก่อย เขารู้อัดเอาไปเล่นตามสิแหสามเราบอกแล้วอย่าไปเล่นตามเราบอกแล้วว่าไม่แนะนำให้เล่นตามใกล้จบฉากแรกแล้วเหรอโอ้โหจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยดีจังเดี๋ยวต้องรีบมาเล่นฉาก2แล้วมาวันไหนดีอะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์นะน่าจะวันอาทิตย์เผื่อคนจะเยอะกว่านี้คืออยากรู้ว่าเวลาไลฟ์เนี่ยทำไงให้คนดูเยอะๆเนี่ยค่อยๆวิจัยไปเดี๋ยววันอาทิตย์มาไลฟ์ภาค 2นะขึ้นไปไงเฮ้ยขึ้นทางไหนเนี่ยต้องหาลิฟต์ขึ้นปะเนี่ยโอ้นี่ไงขึ้นลิฟต์เนี่ยเอ้าเฮ้ยเราลิฟต์ขึ้นไปก่อนแล้วอ่ะลงมาอะไรวะลิฟต์แม่งไม่รอคนนะถ้าเราอยู่นี่มันจะเหยียบแล้วปะแบนกูเล่นเอลเดนริงกูตายไปแล้วเล่นเกมอื่นกูตายไปแล้วเกมนี้แม่งเกมนี้ลิฟต์แม่งทะลุหัวเราได้ก็ยังชั่วเชี่ยเมื่อกี้ลุ้นมากโอ้ลิฟต์บ้าเอ้ยโอ้ลุ้นมากหมดเลยเฮ้ยผมลองเปลี่ยนเป็นเสียงญี่ปุ่นก่อนเพราะมีคนบอกว่าเสียงญี่ปุ่นแบบโดริไอ้นี่มากแหลมมากこっちですわよ。แหลมจริงวะまたまた早くもお会いしましたわね。แต่ชิวะจะมันนี้ たこよ缶詰知識であろうが何であろうがว่าจะเป็นเรื่องของอย่างอื่น ががっぽり入るならどんなものでも差し上げてみせますわよ。ฉันรับประกันเลยว่าจะหาสมบัติเพิ่มขึ้นแน่นอนドリーはオイラた
ちが欲しいもの。あらあら、その言い方。缶詰知識ではもう満足できないようですの。 เฮ้ยบอกว่าซิลต้องการอะไร 何が欲しいのかしら。お聞かせ願いますわ。 เฮ้ยชอบเสียงมันปั่นจริงเสียงมันแบบกูจะเอาเงินมึงกูจะเอาเงินมึงเอาเงินมึงมาอะไรเงี้ย さすがあなたたちのような気前のいいお客様は普通の缶詰知識なんてアウト เป้าหมายคงไม่ใช่ผลิตความรู้ธรรมดาหรอกเฮ้ยผมแบบเริ่มอยากเปิดโดเรียเนี่ยแต่แม่งตัวสีดาวอย่างเสี่ยงเลย 何しろ取引現場に忍び込むのはとても大変でした。 ว่าโดรีมันรู้ด้วย 前 ว่า の情報私にと ว่า って สำหรับฉันแล้วของมีค่าทุกอย่างที่ไหลเวียนต่างคือแหล่งสินค้าต้องใส่ใจการถวายของตลอดเวลา それに情報の信憑性についてはなおさら ส่วนความจริงเนี่ยไม่ต้องกังวลฉันใช้กล้องถ่ายรูป 取引の瞬間をさすがお客 เสนอราคามาสิ のありがとう代金は確かにいただきましたわでは耳を澄まして聞いて เมื่อวานนี้ผลิตของเลยโดยได้ตกไปในอีเวนต์ในการของมิสเตอรี่อุมาน่าเอ้า 知識は昨日アフマルの面の棟梁である ผลิตความรู้ไปอยู่หัวหน้ากลุ่มกบฏแล้ว 確保されましたわアフマルの面おらお客様もよくご存知 เสียงสูงจัดโอ้ アフマルの目は神の缶詰知識にスカーレットキングの力が宿っていると信じてますのでさすがは神の缶詰知識私が撮った写真情報ありがとういいんですのお二人のよ神の缶詰知識の情報を手に入れたよ ภาพฉากการแลกเปลี่ยนเฮ้ยเราดูได้ด้วยเหรอขอดูได้ไหมอ่ะขอดูไม่ได้เอ้าสรุปคือหัวหน้าของกลุ่มกบฏได้ผลึกความรู้เทพไปเอาอย่างวะอย่าบอกนะมันถึงเกิดวิกฤตเพราะอย่างเงี้ยงงจัดเสียงปั่นจริงไหนฟังเสียงพี่ถามแบบญี่ปุ่นแต่นี่โซกะโดดัตตะอยู่ในมือกลุ่มกบฏはっきり取れているな。 ถ่ายซะชัดแจ๋วเลย エルマイト旅団の取引場所に忍び込むだけでなく、 เชี่ยเสียงมึงพระเอกจัด 姿 อะ を隠すとは大した度胸だ。この上に映っているのがアフマルの คนนี้เสียงพระเอกมากแบบ ミズリだ。 แบบต้องแบบหล่อมาก 彼 เสียง の เนี้ย 持っている独特の赤の缶 เสียง 詰 นี้คือ 知 หล่อ 識 มาก は神の缶詰知識。こうなると来週アルハイゼンがどうしてアフマルの目の連中をあいつらを倒せ ว่า ば อยู่ใน そこのボスと対談でお疲れ様 ผลึกอยู่ในมือของ ここから何日 ผู้ก่อการ か ร้ายว่ะ 休んでいてもらっていい。 ยังไงวะ その間では เดี๋ยวจะมาเจอ お กัน 先に失礼する。 เอาแล้วไอ้งานเต้นระบำนี่ยังไงเนี่ยงานเต้นระบำนี่จะได้ไปไหมเนี่ยอ้าวถึงวันแล้วเหรอตัดเลยเหรอ ハイゼンの นึกว่าจะแบบคัดซีนแบบหมายถึงให้เราไปเดินเล่นนิดหน่อยตัดเลยตามมาเลย よ待たせたな。ファロス灯台。ไปไปสะพานตรงนั้นใช่ไหมฝั่งตรงข้ามมาดินี่ต้องใช้บริการแล้วใช้บริการถ้าจะข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้ต้องเอาคุณหนูมาเล่นนะหน่อยละเลยโหงานเต้นรำอยู่ฉาก2ซับเซรุสว่านี่มันจะจบตรงไหนวะเนี่ยมันจะจบตรงไหนนะไอแถมไม่คิดเลยว่าจะบ้าอย่างแกจะกล้ามาจริงๆการเจรจาภาษีฉันร้องขอไปยังโกอยู่แล้วว่าแกจะผิดนะพาผู้ช่วยมาด้วยเราเป็นผู้ช่วยพี่แต้มไปแล้วไอ้เหี้ยมันแล้วต่อยกันจริงแล้วต่อยกันแล้วมาเจอกันแล้วก็บวกกันอย่างวะแบบอารมณ์แบบมึงมาให้เขาฆ่าตลกใช่ไหมไหนดูซิพี่แต้มเก่งขนาดไหนเฮ้ยพี่แต้มต้องโชว์แล้วอ้าวพี่แต้มไม่โชว์เหรอโธ่นึกว่าพี่แต้มจะแบบโชว์คัตซีนต้องรู้หน่อยน
ไม่เห็นเก่งเลยอายากะป่าทีเดียวก็ตายหมดแล้วเนี่ยเอาลาก่อยมาสู้ดีกว่ามาเพื่อความสมจริงนี่เรานี่ลาก่อยจัดไปนี่เจอพลังแห่งลาก่อยพลังแห่งลาก่อยโหฟันจนตายกันเด็นเลยวิคาซีนนี้สวยอะดูเหมือนจะมีอะไรยิ่งใหญ่เฮ้ยลูกพี่มาว่ะลูกพี่ที่แบบได้ความรู้แห่งเทพไปเฮ้ยโว้เท่เฮ้ยลูกพี่เป็น NPC ว่ะเออเลอร์อ้าวนั่นไงความรู้เยอะไปหัวระเบิดตายแน่เลยคนเนี้ยนั่นไงตายเรียบร้อยนี่แน่เรียบร้อยโอ้โหตายเชี่ยทุบแบบเละเลยอะเชี่ยอย่างเท่พี่แถมเชี่ยพี่แถมอ้าวหน่วยจับกุมมาเอาไอ้ห่าอ๋อหน่วยของพี่แถมเสมียนเหรอทำไมเรียกเสมียนวะเอ้ยแอบเอาไอ้ความรู้เก็บไปเอ้ยพี่แถมได้ของแล้วอ่ะพี่แถมได้ของแล้วโอ้อย่างนี้อ่ะเก่งโคตรพี่แถมเก่งชิบหายโลกลืมฉันแน่เลยใช่ไหมนั่นไงเอ้ยโลกลืมฉันว่ะโอ้เป็นความโกรธของเทพเหรอหรือว่ายังไงวะตำรวจมาท้ายสุดเท่มากคัดซีนเท่เชี่ยเลยดูเขาใช้ผลึกไว้ด้วยเอ้ามึงไม่บอกกูว่ามึงเก็บไปเหรอที่ตอนนักวิชาการได้ความรู้แล้วจะบ้านักวิชาการที่ตกอยู่ในสภาพสัตยาวดะแล้วก็มีอยู่ไม่น้อยจริงดูเหมือนว่าผลึกแห่งความรู้เกี่ยวกับเทพจริงๆจะได้ยินเจ้ามันพูดในโลกน้ำฉันเขายังไงกันแน่นะเจ้าหมอนั้นโดนเจ้าหน้าที่มาตราหาตัวไปแล้วผลึกความรู้แห่งตัวเทพที่อยู่ในมือก็ถูกทางสาวรับเหมือนกันสินะผลึกความรู้แห่งตัวเทพจันตรายขนาดนี้เรื่องมันจบลงแล้วล่ะเอ้าไอ้ห่าพี่แถมมึงไม่บอกเราจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยหูอย่างเนียนอ่ะแบบชุดเก็บแล้วก็แบบไม่บอกเราว่ามันยังอยู่อ่ะเอามาแล้วอะไรเงี้ยอ้าวมึงเทกูเลยโอ้โหเดี๋ยวฉันจะกลับที่สถาบันเดินหลังนั่นไงโอ้โหเทเลยโอ้เควสตอนแรกคือเป็นพันธมิตรกับพี่แถมนี่เองอ้าวไม่รู้อะไรเลยครับแต่คนเล่นรู้นะแต่ว่าไอ้ไพมอนไม่รู้โอ้โดนหลอกโดนเขาหลอกก็ยอมให้เขาหลอกนั่นไงหรือว่าเขียนรายงานที่พวกคนอย่างคนโตต้องการก่อนดีไอพี่แถมมึงต้องการอะไรเนี่ยโอ้เหลี่ยมจัดโอ้โหพี่แถมมึงเหลี่ยมมากโอ้โหจบเควสครับโอ้โหแล้วพี่แถมมึงหายไปไหนเนี่ยเอ้าทำไมคุณพี่แถมทำตัวอย่างเงี้ยโอ้โหเอาว่ะเควสจบไปแล้ว1 ฉาก
โอ้ยสนุกดีนะ ชอบแล้วแบบอยากเล่นต่อเลยเนี่ยจะมีเวลาประมาณ10 นาทีผมว่าเราอย่าเพิ่งเล่นแล้วกันนะเดี๋ยวเราค้างคาเลยเดี๋ยวมาเล่นรวดเดียวดีกว่าเควสตอนผมใช้เวลานานไหมเล่นจนจบเลย3 ชั่วโมงจบไหมเควสเนี่ยน่าจะจบนะ2 ชั่วโมงน่าจบนะเดี๋ยววันอาทิตย์มาเล่นต่ออย่าเพิ่งเข้าเมืองใช่ไหมไม่เข้าอยู่เนี่ยแหละโอ้เจ๋งว่ะเยี่ยมโอ้เหลี่ยมมากสุดยอดชอบเจ้าเรือดินได้ไหมได้ที่เราวาร์ปออกมาไงแล้วก็จะขึ้นว่าแบบถ้าคุณวาร์ปมันจะขัดประสบการณ์อันนั้นไหมเราก็วาร์ปแม่งเลยไปขัดเควสเขาโอเควันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจเล่นเควสเนาะเยี่ยมเราวาร์ปไปฟาร์มมอดิแฟกต์เล่นต่อได้ไหมสักครั้งหนึ่งจบเควสแล้วโอ้ยดีใจแต่เดี๋ยวเหลืออีกเควสหนึ่งต้องรีบเล่นน่าจะวันอาทิตย์แหละวันอาทิตย์เจอกันเดี๋ยววันอาทิตย์มาอีกไลฟ์หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวฟาร์มสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วเพิ่งโดนเหลี่ยมใส่มาอาจจะโชคดีอะไรเรามาวัดดวงของเราหนึ่งครั้งดูแล้วก่อนเล่นสนุกมากเลยใช่ไหมเราก็ว่าเราสนุกนะสนุกมากดีใจที่สนุกนะครับเราหวังว่าวันหนึ่งจะมีคนดูเรา10,000 คนพร้อมกันเป็นไงวันนี้50 คนเนี่ยจำไว้ในอนาคตก็มาอวดว่าเนี่ยผมเนี่ยหรือแบบเราเนี่ยดูพี่ลาก่อยมาตั้งแต่คนดู50 คนอะไรเงี้ยอย่าลืมมาอวดนะโอ้เฮ้ยอันนี้โอเคนะอันนี้ไม่ดีแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนะป้องกันชีวิตโจมตีชีวิตป้องกันความแรงคีฟื้นฟูพลังงานเฮ้ยอันนี้ไม่แย่นะเนี่ยฟื้นฟูพลังงานเนี่ยอีกรอบเดียวผมว่าเซตนั้นน่ะเป็นเซตซัพพอร์ตอยู่แล้วอะผมว่าฟื้นฟูพลังงานมีสิทธิ์จะได้ใช้ในอนาคตอีกรอบหนึ่งขออีกรอบรอบหนึ่งโอ้ยไรเด่นแข็งได้ไงเนี่ยเอ้ยโอ้เจ้ามีความสามารถอะไรกันเหรอนี่เจอคอลเล่หน่อยนี่ไปเลยธนูนี่ดักแมลงโดนกัญชาไปซะดูเพลินมากค่ะสนุกขอบคุณมากครับเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เวลาน่าจะประมาณนี้แหละหรือเร็วกว่านี้นิดนึงได้3มาเลยว่าเป็นไงชำนาญท่าตาคลีอันนี้พอได้เอาไว้ลองอัพต่อถ้วยโบน้ำฟื้นฟูพลังงานชำนาญธาตุพลังโจมตีถ้าเกิดนิโลใช้เซตเนี่ยก็คือเป็นได้ถ้วยตรงเซตเลยแล้วก็นาฬิกาโจมตีอันนี้ไม่ค่อยดีอันนี้มีลุ้นนะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านิโลใช้เซตไหนเพราะนิโลเข้าแพทหน้าแต่ว่าถ้าใช้เซตนี้นะโหสวยเลยอัพเลยพอแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนที่เมืองลีเว่
ผ่อนใช้เรซินหน่อยเนี่ยผมเป็นโรคแบบเนี้ยก่อนจะปิดอ่ะผมต้องอัดเม็ดเรซินไว้สัก 2-3 เม็ดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนถือไว้อ่ะไม่ใช่นะแต่ว่าถือไว้มันรู้สึกอุ่นใจมากเลยเนี่ยผมก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่นโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูวันนี้นะก็ดีใจที่สนุกกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ดีใจนะอย่าลืมนะถ้าเกิดคนดูถึง10,000 คนเมื่อไหร่อ่ะคนดูกลุ่มเนี้ยมาขิงได้นะว่าดูตั้งแต่50 คนแรกโอเคนะบอกเลยแบบเทพเจอกันนะครับบ๊ายบายทุกคน